สำหรับผมแล้วสิ่งที่ผมเกลียดการพนันมากที่สุดคือเงินการพนันด้วยชีวิตน่าสนใจกว่ามากทุกคนที่นี่ต้องเคยกินอาหารว่างยามดึกมาบ้างและเคยเล่นโป๊กเกอร์ลูกเต๋ามาบ้างแล้วใช่ไหมลูกเต๋า5ลูกต่อคนการเรียกเดิมพันจะอิงตามจำนวนและแต้มหน้าลูกเต๋าตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีแต้ม5 3ลูกคุณเรียก3 5ในบรรดานั้นแต้ม1สามารถเป็นแต้มอะไรก็ได้สิ่งนี้เรียกว่าการบินเมื่อมีคนเรียกแบบบริสุทธิ์แต้ม1จะไม่สามารถเป็นแต้มอื่นได้เว้นแต่คุณจะเพิ่มการเดิมพันเป็น2เท่าและเรียกการบินเมื่อมีคนเรียกการเดิมพันที่เป็นแต้ม1ก็ไม่สามารถเป็นแต้มอื่นได้เช่นกันมันง่ายมากใช่ไหมล่ะคุณต้องการอะไรกันแน่เกมของผมเรียกว่ารูเล็ตโกหกคุณเป็นคนบ้าจริงกฎกติกานั้นง่ายในปืนมีกระสุนเพียงนัดเดียวเปิดหมายถึงยิง1 นัดแยกหมายถึงยิง2 นัดแยกกลับด้านและอื่นๆพวกคุณเข้าใจไหม3 วันที่แล้วกระสุนพาวเดอร์เป็นเรื่องที่หาได้ยากที่คุณจะคิดการพนันที่น่าสนุกขนาดนี้ได้ทำไมไม่ใช้กระสุนจริงล่ะการจบมันด้วยกระสุนนัดเดียวทำให้ความสนุกทั้งหมดหายไปสีหน้าอันแปลกประหลาดที่ผู้คนแสดงออกมาภายใต้ความทรมานจากความกลัวและความเศร้าก่อนที่จะมีการยิงกระสุนสีหน้าแปรกบทุกรูปแบบนั่นคือสิ่งที่น่าเพลิดเพลินที่สุดสมกับเป็นลูกสาวที่ดีของฉันจริงๆเราจะดำเนินการตามที่คุณแนะนำจำไว้อย่าทำให้ลูกเก่าและเทคเกินไปนักแทนพ่อของลูกยังต้องไปพูดคุยกับเขาอย่างเหมาะสมครับพ่ออีกเรื่องหนึ่งสำหรับปืนกระบอกนี้พวกคุณไม่จำเป็นต้องยิงมันด้วยตัวเองคุณหมายความว่าอย่างไรไม่ว่าใครจะแพ้คนที่อยู่ทางซ้ายมือของทุกคนผู้เล่นต้นน้ำมีหน้าที่รับผิดชอบในการยิงผู้เล่นต้นน้ำทางซ้ายเหรอนี่มันหมายความว่ายังไงมันมีจุดประสงค์อย่างแน่นอนผู้เล่นปลายน้ำของบางคนคือพ่อแท้ๆของพวกเขาเองในขณะที่ผู้เล่นปลายน้ำของคนอื่นคือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องพวกเขาเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้เล่นปลายน้ำของบางคนอยู่ในขอบเขตหน้าที่ของพวกเขาพลเมืองที่ต้องการการปกป้องและบางคนไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะฆ่าในเมื่อพวกคุณทุกคนขึ้นเรือมาแล้วฉันรู้ว่าพวกคุณมีความมุ่งมั่นนี้อย่างแน่นอนพวกคุณสามารถเหนี่ยวไกปืนใส่ตัวเองได้แต่คนอื่นล่ะนั่นไม่เป็นที่แน่นอนคุณยังไม่ได้บอกเลยว่าตัดสินผู้ชนะและผู้แพ้กันอย่างไรเพราะเกมที่อันตรายถึงชีวิตเช่นนี้ทำไมเราต้องเล่นกับเธอด้วยเธอตกลงตามเงื่อนไขของเราเราก็ต้องตกลงตามเงื่อนไขของเธอด้วยเป็นธรรมดาการแพ้ชนะเป็นเรื่องง่ายปืนลั่นถูกกำจัดถ้าพวกคุณทุกคนถูกกำจัดฉันชนะถ้าฉันเป็นคนเดียวที่ถูกกำจัดแน่นอนว่าฉันแพ้ทำไมคุณไม่กำจัดพวกเราให้หมดตอนนี้เลยล่ะการเล่นเกมพวกนี้มันเป็นทักษะแบบไหนกันคุณคิดว่าการทรมานคนอื่นเป็นเรื่องสนุกใช่ไหมอย่าตื่นตระหนกเล่นไปตามกฎปกติฉันมีวิธีจัดการกับเธอในเมื่อเป็นเช่นนั้นอย่ามัวเสียเวลาอีกเลยมาเริ่มกันทันทีกรุณาเขย่าลูกเต๋าของพวกคุณมีคนอยู่5 คนนั่นหมายถึง5 1 6ที่ไม่ใช่1 7ไว้ฉันจะเรียกก่อน5 1คุณไม่ได้ดูแม้แต่ลูกเต๋าของคุณถ้าอย่างนั้นฉันจะเพิ่มอีก1อย่าท้าอะไรนะคุณ
ฉันขอท้าคุณ หลิวเวินเจีย คุณจะรับคำท้าหรือไม่ ถ้าคุณรับคำท้า นั่นหมายถึง2 นัด ถ้าคุณไม่รับคำท้านั่นหมายถึง1 นัด คุณจะรับคำท้าไหม ผม ฉันจะรับกระสุนแทนเขาเอง คุณหลิว ฉันใช้ความพยายามอย่างมาก ในการรวบรวมพวกคุณทุกคนมาที่นี่ นี่ไม่ใช่สำหรับคุณคนเดียว ที่จะต้องแบกรับภาระ ฉันยอมรับฉันมีแค่ลูกเดียวบัดเลย ฉันก็มีแค่1 เดียวเช่นกัน 4 พอดี ถ้าอย่างนั้นการแพ้หรือชนะของคุณ ขึ้นอยู่กับว่าลุงที่ดีของคุณ จะให้เกียรติคุณหรือไม่ ไม่อย่าพูดลุงไม่มีอะไรเฉลยฉันพูดไม่ได้ลุงเฉลยไม่มีอะไร ไม่มีแม้แต่1 เดียว วันเทียคุณอาแกนุขอโทษไม่มีอะไร มันแค่2 นาทีเท่านั้นลงมือเลยไม่นาน นั่นมันตลกมากอ สีหน้าของพวกคุณเมื่อครู่นี้ตลกไปหมดเลย หลิวเวินเจียรอบหน้าคุณเรียกก่อน คุณหลิวคิดอย่างไรบ้าง การพนันรอบนี้ที่ฉันจัดเตรียมไว้ คุณพอใจไหม หวนเจีย ถ้าแกแค่ซื่อสัตย์เรียกตามจำนวน 2 นัดนั้น ฉันจะช่วยจัดการเรื่องนั้นให้แกอย่างแน่นอน แม้ว่าคุณจะได้ยินเสียงลูกเต๋า แม้ว่าทักษะการโกงของคุณจะยอดเยี่ยม นั่นใช้ได้แค่กับตัวคุณเองเท่านั้น สมาชิกในครอบครัวและเพื่อนร่วมของคุณเหล่านี้ คุณแน่ใจหรือว่าจะปกป้องพวกเขาได้ ในเมื่อฉันกล้ารับคำท้าพนันของคุณ ฉันก็มีความสามารถที่จะปกป้องทุกคนได้ เมื่อกี้เป็นแค่อุบัติเหตุ ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่คุณพูด เป็นความจริง แต่ก่อนหน้านั้น คุณต้องเกลี้ยกล่อมเขาให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งฉันยังสนุกไม่พอเลย แต่เขากลับกลัวจนตายไปเสียแล้ว ไม่ฉันคิดออกแล้วความตายไม่มีอะไรน่ากลัวแม้ว่าฉันจะตายฉันจะไม่ยอมให้แกได้สมหวัง หลิวเหวินเจีย ถ้าแกเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก มันจะไม่ดีกว่าหรือ บางทีฉัน อาจจะหลงรักแกเจ้าลิงลิงก็ได้ 6-7 ลูก 6-7 ลูก บริสุทธิ์ คุณมันบ้าไปแล้ว 6-1 ยังไม่พอในรอบที่แล้ว แล้วรอบนี้คุณกล้าเรียก 7-6 บริสุทธิ์ ฉันเรียกเพื่อให้คุณได้ยิน คุณจะไม่เรียกหรือ ในเมื่อคุณหลิวได้พูดมามากขนาดนี้ ถ้าฉันไม่ทา มันจะไม่ทำให้เสียบรรยากาศหรือ ท้ากลับ คุณยอมรับไหม แน่นอนว่าผมรับคำท้า ไม่จำเป็นต้องเปิด 6-5 ลูกแจสซี่ ตามกฎของรูเล็ตร้อนคุณโกหก มันนับเป็น 7 ฉันคนเดียวก็พอ คุณหลิว ฉันรู้ว่าตอนนี้คุณ อยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล แต่การเริ่ม ใช้กลอุบาย มันไม่ เร็วเกินไปหน่อยหรือ ถ้าฉันไม่ลงมือตอนนี้ พวกเราทุกคนจะต้องตายด้วยน้ำมือของคุณ คุณเรียกสิ่งนี้ว่า เร็วเกินไปหรือ ไม่แน่นอน คุณหลิว ฉันชื่นชมความเด็ดขาดของคุณอย่างมาก แต่พี่เขยของคุณ ฉันเกรงว่าจะไม่มีความกล้าหาญแบบคุณ ยิง3 นัดติดต่อกัน คุณหลินเชิญลงมือ
คุณขี้ขลาดขนาดนี้เลยหรือ เมื่อครู่นี้ฉันเกือบจะฆ่าหลานชายของคุณด้วยตัวเองแล้ว โอกาสที่จะได้แก้แค้นอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว แต่คุณกลับไม่มีแม้แต่ความกล้าที่จะยิง ไม่มีเลยแม้แต่น้อย ให้ฉันบอกคุณว่าความกล้าหาญที่แท้จริงคืออะไร ความกล้าหาญคือการคงความสงบไว้ แม้ว่าภูเขาไทยจะถล่มลงตรงหน้า The คุณ film was translated and narrated by M Media. ความกล้าหาญคือการรักษาความสง่างามอย่างสมบูรณ์ เมื่อเผชิญหน้ากับความกดดัน นี่แหละ คือสิ่งที่ผมเรียกว่าความกล้าหาญเป็นไงบ้างล่ะ สนุกใช่ไหมล่ะ หลิวเฉียนพูดไม่ผิด คุณเป็นคนบ้าบริสุทธิ์จริง คุณไม่รู้หรอกว่าผมเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหน แน่นอนว่าคุณย่อมไม่เข้าใจผม เราต่างก็มีแซ่ลีเหมือนกัน แต่ช่วงวัยเด็กของเราสองคน แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว พอได้แล้ว ฉันไม่มีเวลามาฟังคำบ่นของคุณ รอบนี้ยังไม่จบดำเนินการต่อ รอบนี้ผมขอเรียก6 แต้ม 6 บริสุทธิ์ ถ้าฉันจำไม่ผิด ผู้รีดขนก็นารีเพียวฉันแค่ต้องรีดเพิ่มเป็น2 เท่าเพื่อให้มันกลับไปเป็นเลขอะไรก็ได้ใช่ไหม ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นฉันรีด62 ลูก 63 ลูก เพราะ หลิวเวินเจีย ผมดีใจที่คุณสามารถทำตัวให้แข็งกร้าวขึ้นได้บ้างในวันนี้ แต่คุณมักจะทำดีแต่กลับทำให้เรื่องยุ่งเหยิงเสมอ ท้าทายทั้งสองฝ่าย ด้วยเหตุผลอะไร คุณรีดที่6ฉันรีดที่6ทั้งคุณและฉันต่างก็มีเลข6ทำไมคุณถึงท้าทายทั้ง2 ฝ่าย ใครบอกคุณว่าผมมี6 แต้ม ๆ คุณเรียกหลอก นั่นเป็นการละเมิดกฎ และใครบอกคุณว่า ผมเรียกหลอก คุณหลิว การฟังเสียงลูกเต๋าเป็นเรื่องที่ง่ายดายสำหรับคุณ ผมคาดว่าจำนวนลูกเต๋าของผมน่าจะชัดเจนที่สุดสำหรับคุณ ผมเรียกหลอกหรือเปล่า ยังมี6อีก1 ลูก ที่ไม่นับเป็นการเรียกเท็จ คุณรู้ไหมว่าทำไม ทันทีที่คุณประกาศเรียก พ่อของคุณถึงได้รีบเพิ่มจำนวนไป1 ผม เขารู้จำนวนลูกเต๋าของทุกคนที่นี่ ดังนั้น เขารู้ว่า6 แต้มจะไม่มีทางถึง12อย่างแน่นอน เขารู้ว่าผมจะต้องท้าทายอย่างแน่นอน นั่นคือเหตุผลที่เขารีบเพิ่มจำนวนไป1 ทันที เขาต้องการดึงความสนใจมาที่ตัวเขาเอง แต่แม้แต่เขาก็คาดไม่ถึง ว่าผมจะท้าทายทั้ง2 ฝ่ายใช่ไหมล่ะ ความสนใจนี้เขาหยุดมันไม่ได้หรอกแม้เขาจะพยายามก็ตาม พอได้แล้ว เราไม่อยู่ภายใต้กฎนั้น ไม่มีปัญหา นั้นก็ยิง1 นัด รอเดี๋ยว ฉันจะรับกระสุนนัดนี้แทนหวนเจีย สาพ่อลูกเผชิญหน้ากับปืน เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุด มาเลย หวนเจีย ยกปืนขึ้น เพราะ ยกปืนขึ้น อย่าร้องให้ลูก พ่อผิดไปแล้ว พ่อไม่ควรยึดติดกับความแค้นเรื่องการตายของแม่เจ้าเมื่อหลายปีก่อน โดยดึงเจ้าและอาของเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ เพราะอย่าพูดแบบนั้น พวกเราผิดไปแล้ว เพราะผมขอโทษคุณ พ่อผิดไปแล้ว พ่อไม่ควรปล่อยให้เจ้าเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ ลูก สัญญากับพ่อสิว่าในอนาคตจะไม่เล่นการพนันอีก เพราะ หวนเจีย
ยกปืนขึ้น ยกมันขึ้น ช่างเป็นความรักของพ่อที่ยิ่งใหญ่เสียจริง หลิวเวินเจีย ผมอิจฉาคุณจริงๆ ที่มีพ่อที่ดีเช่นนี้ แต่พ่อที่ดีเช่นนี้กำลังจะตายด้วยมือของคุณเอง หลิวเวินเจีย น่าเสียดายจริง ลูกบาซะ เหวินเจีย กระสุน โอกาสที่ปืนจะลั่นมีแค่1 ใน 6พ่อของคุณยังมีโอกาส ยิง ๆ 1 ใน 6 หลิวเวินเจีย คุณมีโอกาส1 ใน 6 ที่จะลงมือฆ่าพ่อด้วยตัวเอง แต่อย่ากลัวไปเลย ที่นี่คือเขตน่านน้ำสากล แม้ว่าปืนจะลั่น คุณก็ไม่ต้องติดคุกหรอก The film was translated and narrated by Ying. M Media. ห้ามใครขยับ ตอนที่ผมกำลังสนุก ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้มายุ่งกับผม นี่มันน่าตื่นเต้นเกินไปแล้ว นี่มันสนุกเกินไปแล้ว น้ำผู้อินบ้าแกกล้าปล่อยฉันไปไหม คุณหลินทำใจให้สบาย คุณยังไม่ได้ออกจากเกม จะมีโอกาสมากไหมคุณได้เอาคืนผม ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในตอนนี้ ผมจะขอย้ำอีกครั้ง ในระหว่างการเล่นพนัน ห้ามใครมาทำให้เรื่องยุ่งเหยิงสำหรับผม มิฉะนั้น ผมจะประหารชีวิตพวกเขาก่อนกำหนด เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว นั่นก็ดำเนินการต่อ รอเดี๋ยว เมื่อกี้ปืนได้ยิงไปแล้วเหวินเจียควรถูกตัดออกจากเกม คุณหลิว คุณรู้วิธีหาช่องโหว่จริง กฎข้อนี้ คุณเป็นคนพูดเองเมื่อกี้ คุณคงไม่คืนคำหรอกนะ ๆ ไม่ใช่แน่นอน ผมแค่คิดว่ามันน่าเสียดายไปหน่อย เชิญดำเนินการต่อ ดีล่ะแบบนี้ เรื่องกระสุนเปล่า จะไม่ถูกเปิดเผย และช่วยให้ผมไม่ต้องลำบากในการสร้างเหตุผล อ้างว่ากระสุนมีตำหนิ เกมยังคงดำเนินต่อไปได้ ดำเนินการต่อ ตอนนี้เหลือเราแค่4 คน นั่นหมายความว่า มีลูกเต๋าอยู่20 ลูก นั้นผมขอเรียก6 5 แต้ม 6 ฟลาย เสียงปืนเมื่อครู่นี้ ดังอยู่ข้างหูของคุณหลิวพอดี คาดว่าตอนนี้คุณหลิวกำลังประสบภาวะหูอื้ออย่างรุนแรง เขาจะไม่สามารถแยกแยะ เสียงลูกเต๋าของเราได้ในชั่วขณะหนึ่ง มีบางอย่างผิดปกติ เสียงปืนเมื่อกี้ ไม่เหมือนกระสุนจริง นี่ไม่ใช่จังหวะที่บ่อนพนันหลวงของคุณชื่นชอบที่สุดหรอกหรือ การแพ้หรือชนะ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาโดยสิ้นเชิง เมื่อได้ยินในของคุณหลิว เขามีเจตนาที่จะท้าทายการเรียกของผม ท้าทายกับ ผมเรียกฟลาย ซึ่งนับเป็นแต้ม 5 ด้วย ลูกเต๋า6 ใน 20 ลูก ฉันไม่เชื่อ โชคของฉันมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ แม้จะเป็นการทอยเพียงครั้งเดียว ฉันก็ยังเต็มใจที่จะเดิมพันกับคุณหลิว เพื่อลองเสี่ยงดู งั้นคุณก็พนันผิด ฉันมีสเตรทตามกฎแล้ว แต้มของฉันไม่นับเลย ฉันมัวแต่หลงระเริง ฉันลืมไปเสียสนิท The film was จุดที่สำคัญที่สุด translated and narrated แม้ว่า by คุณหลิว M จะมีอาการ Media. หูอื้อ และไม่ได้ยินเสียงแต้มลูกเต๋า เทคนิคการเขย่าลูกเต๋าของเขาก็ยังคงอยู่ รอบนี้ โชคไม่ได้อยู่ข้างคุณ โช
ฉันมีแค่ 15อย่าขยับ ฉันไม่คาดคิดว่าโชคของฉัน จะแย่ขนาดนี้จริงๆ ลูกเต๋า20 ลูก แม้แต่แต้มหนึ่งก็นับเป็นแต้ม5ทว่า ฉันรวบรวมแต้ม5ได้เพียง5 แต้มเท่านั้น ฉันยอมรับการยิง3 ครั้งก่อนหน้านี้ แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันเกลียดที่สุดก็คือ คนที่ไม่ทำตามกฎ ดังนั้นสำหรับการยิงครั้งสุดท้าย ฉันต้องสะสางเรื่องนี้ Will, หยุดเถียง ฉันไม่ได้ยิงเขา พี่เขยของคุณ เป็นลมเพราะความกลัว ในเมื่อคุณหลิน เป็นลมไปแล้ว ก็เหลือแค่พวกเรา3 คน ให้เกมดำเนินต่อไป คุณที่แอบทำอะไรลันบกล่อๆ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าฉันเดาไม่ผิด ปืนของคุณบรรจุกระสุนเปล่า ระหว่างนัดแรก ฉันคิดว่าฉันอยู่ใกล้เกินไปและได้ยินผิด จนกระทั่ง2 นัดสุดท้ายของคุณ ฉันถึงยืนยันได้ทั้งหมด รวมทั้งหมด3 ครั้ง มีแต่เสียงปืนลั่นเท่านั้น ไม่มี เสียงอะไรเลย ที่ถูกกระสุนปืนกระทบ กระสุนทั้งหมดของคุณ เป็นกระสุนเปล่า 2 ครั้งติดต่อกัน คุณยิง3 นัดต่อเนื่อง บนใบหน้าของคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เลย ดังนั้นตลอดมาคุณกำลังโกง คำว่าโกง มันดูรุนแรงไปหน่อยไหม ฉันชอบคำที่พวกคุณใช้มากกว่า พวกนักต้มตุ๋นมืออาชีพ นี่เรียกว่ากลอุบาย งั้นนี่ก็นับว่า ถูกจับได้ว่าโกงใช่ไหม ตามกฎของบ่อนพนันหลวงของคุณ ควรทำอย่างไร แน่นอนฉันสามารถเปลี่ยนกลับไปใช้กระสุนจริงได้ แต่คุณกล้าไหม เมื่อกี้ฉันคิดว่า มันเป็นกระสุนจริง คุณเห็นฉันสถานไหม อย่าตกหลุมพรางของเธอ แค่ใช้กระสุนเปล่าต่อไป ด้วยวิธีนี้แม้ว่าปืนจะลั่น คุณก็แค่ถูกคัดออก คุณจะไม่เสียชีวิต เชื่อฉันสิ ตอนนี้เธอชนะไม่ได้แล้ว คุณหลิวท่าทางที่มั่นใจฉันหนีช่างหน้าหลงไหลจริงๆ ถ้าอย่างนั้นตามที่คุณต้องการ เราจะใช้กระสุนจริงสำหรับ1 รอบ เอาล่ะ ฉันจะเรียกก่อน ลูกเต๋า15 ลูกในบรรดาผู้เล่น3 คน ฉันเรียก 6-7 ลูก 76 ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเพิ่มอีก ฉันรู้ว่าคุณก็ได้ยินเสียงลูกเต๋าด้วย คะแนนของทุกคนที่นี่ ชัดเจนสำหรับคุณอย่างสมบูรณ์ แล้วไงล่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องแพ้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเปิดเผยมัน หรือเรียกคะแนนอื่นออกมา คุณก็แพ้อยู่ดี เมื่อเทียบทักษะการพนัน คุณไม่มีทางเอาชนะฉันได้ แม้ว่าการพนันนี้จะดำเนินต่อไป คุณก็ไม่สามารถชนะได้อีกแล้ว ฉันโง่เขลาเกินไป ฉันไม่รู้จักประมาณตน แต่การได้พ่ายแพ้ต่อคุณหลิว ฉันรู้สึกเป็นเกียรติ ฉันยอมรับความพ่ายแพ้ อย่างที่คุณหลิวพูดไว้ ฉันไม่มีโอกาสที่จะชนะอีกต่อไปแล้ว เชิญยิงได้เลย คำถามสุดท้าย เชิญถาม หวนจีพูดว่า คุณกำลังตั้งท้องลูกของเขา นี่เป็นเรื่องจริงหรือเท็จ มันเป็นความจริง เอาล่ะ ฉันรู้แล้ว พ่อ ปืนถูกยิง คุณออกไปได้ เพื่อลูกชายของฉัน ฉันสามารถปล่อยวางทุกสิ่งได้ เรื่องระหว่างพวกคุณ2 คน จัดการกันเองเถอะ เซียวเชียนรอฉันด้วย
เพราะโกหกผมมากมายแต่สิ่งเดียวที่ผมหวังมากที่สุดคือการโกหกเพราะกับไม่ได้โกหกผม หลิวเวินเจีย ฉันอิจฉาคุณจริงๆ ที่มีพ่อที่ดีเช่นนี้ คุณชายหลิวคุณชายหลิวไม่ได้เจอกันนานเลยเร็วขนาดนี้เลยเหรอน้ำเล่นถึง100,000 หยวนกลับมาเพื่อเอาคืนหรือนั่นพร้อมแล้วใช่ไหม หวงจิงหมิงผู้จัดการคาสิโน ท่านสุภาพบุรุษผู้นี้คือ ฉันเป็นพ่อของมัน ให้ลูกคนนี้มันเป็นหนี้พวกแกเท่าไหร่ ท่านครับหากท่านมาที่นี่เพื่อสาวปัญหาในบ่อนของเราและต้องการเอาเงินที่เขาเสียไปคืนก็อย่าหาว่าผมไม่สุภาพย้ำเชิญเขาออกไป ใครบอกว่าฉันมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา ฉันมาที่นี่เพื่อเล่น ทุกอย่างพร้อมแล้ว 100,000 หยวนถ้าเช่นนั้นท่านก็เป็นแค่บ่อนของเรายินดีต้อนรับแขกเช่นท่านเชิญครับพ่อของเขาพ่อยังมีเงินเก็บอยู่อีกเหรอ เงินกู้ออนไลน์ให้ลูกไม่รักดี ถ้าไม่ใช่เพราะแก ฉันจะต้องไปกู้เงินออนไลน์หรือไง เงินกู้อะไรเหรอ ไปแลกชิปมา นักเล่นคนไทยที่เก่งที่สุดในคาสิโนทั้งหมดคือผมเองตาแกฉันอยากจะเห็นว่าแกมีความสามารถแค่ไหนกันแน่คุณเลวคุณต้องการเล่นอย่างไร งั้นมาเล่นอะไรที่ทุกคนเข้าใจได้กันเถอะโป๊กเกอร์3 ใบ ตกลงคุณเลวคุณต้องการดูไพ่หรือไม่ ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการทำเครื่องหมายไพ่หรือการควบคุมสำรับใช้กลโกงอื่นๆที่พวกแกชอบได้เลย ฉันไม่สน คุณเลวยังมีความกล้าหาญเหลือเฟือผมบอกว่าคุณจะยังคงยิงพยองเช่นนั้นได้เพียงแค่คำพูดที่คุณเพิ่งกล่าวไปคืนนี้ผมจะทำให้คุณสูญเสียทุกสิ่ง ยูเธอไม่ได้ทุกพวกเขาควบคุมตัวไว้เหรอเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร พวกเขาบอกว่าคุณเป็นหนี้คาสิโน 3 ล้าน ลีอวิคู่มั่นของหลิวหวนเจีย และให้ฉันมาทำงานที่นี่เพื่อชดใช้ ผู้จัดการหัวฉันบอกว่านี้ก่อนนี้ฉันจะชดใช้คืนให้ทำไมคุณถึงปฏิบัติต่อเธอแบบนี้ คุณชายหลิวผมแค่ให้คู่มันของคุณทำงานที่นี่เพื่อชำระหนี้เท่านั้นผมไม่ได้บังคับให้เธอขายตัวผมดีกับเธอไม่พอหรือคุณหลิว The Om film Japan was Jamu Game. translated and Kundram Kon. narrated by M Media. ควบคุมไพ่ตั้งแต่ตาแรกแจกไพ่สเปรย์ทอฟลัดให้ฉัน พยายามให้ฉันได้ลิ้มรสความสำเร็จ เล่นเกมยาวเพื่อจับปลาใหญ่หรือ วิธีการของพวกแกมันหยาบคายเกินไปจริงๆ บอร์ด100,000 เข้าบ้าไปแล้วหรือแทงเวท100,000นั้น100,000นี้เซียวเชียนแม้ว่าเราจะมีเงิน1,500,000แต่ถ้าเล่นแบบนี้เราจะอยู่ได้ไม่กี่ปีกับผมเราพ้นจะได้กลับมาได้มากกว่า1 ล้านถ้าพอเล่นแบบนี้เราจะ แค่ยืนดูเงียบๆอยู่ข้างๆ นอกจากผมจะพูด ไม่มีใครควรพูด หรือทำอะไรทั้งสิ้น ตามหรือหมอก ยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นมันจะไม่ทำให้ทุกคนดูทุกฉันหรือฉันทำ100,000ของคุณ และลงเดิมพันแบบให้ดูไพ่อีก100,000 คุณหลิวนั่นไม่ใช่วิธีเล่นไทย การพนันพูดง่ายๆก็คือ มันก็แค่เรื่องของการแพ้ชนะ ตราบใดที่คุณสามารถชนะได้ วิธีเล่นแบบไหนก็ใช้ได้ทั้งนั้น คุณว่าไง ผมมอง เห็นไหม ผมชนะไม่ใช่หรือ ผมยังไม่ได้เปิดไพ่เลยด้วยซ้
ตาต่อไป แจ็คไพ่แจ็คไพ่ เอาละคุณดูไพ่ของคนอยู่ยังพูดเร็ว ให้อะไรแย่ขนาดนี้อีกนะ พอกับไพ่ดีขนาดนี้ทำไมพอที่หมอบเพละ คุณดูร้อนรนไปหน่อย มันแสดงออกมาทางสีหน้าของคุณหมดแล้ว ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าคุณเสียเงินไปมากมายขนาดนี้ The ได้อย่างไร film was translated Hom, and Fullew. narrated by ผม M ชอบคำพูด Media. ไม่กี่คำที่คุณพูดจริงๆการพนันคือความพินาศทักษะการเล่นไพ่เป็นเรื่องรอง ถ้าอย่างนั้นสายที่คุณวางไว้ข้างๆผม ก็เป็นแค่เรื่องรอง คุณลิวพูดอะไร ผมไม่เข้าใจ แต่คุณก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวนะ ก่อนหน้านี้คุณรู้ว่าผมสามารถได้ยินเสียงลูกเต๋า คุณจึงใช้กลยุทธ์2 ทาง ทั้งควบคุมไพ่เพื่อให้แน่ใจในผลลัพธ์ และวางคนไว้ข้างๆผม ปลูกฝังสายลับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผมโกง การเตรียมการทั้งหมดนี้สำหรับจัดการกับคนธรรมดา พวกปลาซิวปลาสร้อยก็ใช้ได้ แต่สำหรับผม คุณจะทำผิดพลาดมากขึ้นเท่านั้น คุณลิวดูหนักมากเกินไปหรือเปล่าผมจะไม่ถูกกระทนด้วย อย่างไรก็ตามผมให้โอกาสคุณแล้ว คุณจะคว้ามันไว้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณ แจกไพ่ คนนี้ไม่ปกติ เรายืดเทียมไม่ได้ เราต้องจบให้เร็วตาเดียวเขาพอที่จะจัดการเขาฉันจะจัดไพ่ตองคิงให้เขา เมื่อเขาเห็นไพ่เขาจะต้องอดใจไม่ไหวที่จะแทงนะแต่ไม่ว่าเขาจะแทงเท่าไหร่เขาก็จะแพ้ไพ่ตองเอสของฉันคุณลิวโปรดพูด หลักหมื่นหลักแสน มันไม่มีความหมาย ตอนนี้ผมต้องการเล่นเดิมพันสูง คุณลิวต้องการเล่นอย่างไร ผมจะใช้ชิดทั้งหมดของผม เพื่อเดิมพันว่าคุณกำลังโกงอยู่หรือไม่ พ่อกำลังทำอะไรอยู่ ไม่น่าเชื่อ เขาพูดเรื่องไร้สาระอะไร คุณจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าผมโกง เมื่อครู่คุณใช้กลไพ่และแจกไพ่ให้ผมตองเค และไพ่ที่คุณเก็บไว้ในมือคือไพ่เดียวบนโต๊ะที่สามารถเอาชนะไพ่ตองสูงสุดของผมได้ ตองก่อผมจะไม่ดูไพ่และผมจะไม่เดิมพันที่มูลค่าหน้าไพ่ผมจะเดิมพันแค่ว่าคุณโกงหรือไม่เท่านั้น ตอนนี้ผมกำลังใช้ทรัพย์สินทั้งหมดของผม เพื่อเดิมพันกับชื่อเสียงของคาสิโนของคุณ เป็นไงบ้าง คุณกล้าไหม แกเป็นใครกล้าดียังไงมาเดิมพันชื่อเสียงของคาสิโนเรา ผู้จัดการหูเมื่อครู่นี้พูดจาโอ้อวดบอกว่าคาสิโนแห่งนี้ เป็นไปไม่ได้ที่จะโกง ถ้าอย่างนั้นผมจะใช้เงิน1,500,000เพื่อเดิมพันกับสิ่งเดียว คือข้อเท็จจริงที่คุณกล่าวอ้างอย่างปฏิเสธไม่ได้ โอกาสทำกำไรมหาศาลที่ปราศจากความเสี่ยงแบบนี้ คุณไม่ควรปฏิเสธใช่ไหม เปิดคาสิโนแล้วยังพลาดของเพื่อเอาเงินอีกหรือฉันว่าแกไม่อยากทำธุรกิจนี้อีกต่อไปแล้ว คาสิโนนี้เข้าข้างแน่นอน ถูกต้องเลย เปิดไพ่ไม่อย่างนั้นมันเขาพิสูจน์ได้ว่าคาสิโนของคุณมีจิตสำนึกที่ผิด ถ้าอย่างนั้นเขาคืนเงินที่คุณชนะไปจากเรา ในช่วง2-3 วันที่ผ่านมานี้คุณไม่เห็นด้วยหรือ ถูกต้อง ถูกต้อง เปิดไพ่ เปิดไพ่ ผู้จัดการหูกรุณาเปิดไพ่ เป็นไพ่ทองคิงจริงๆด้วยไพ่ตานี้ต้องมีพิรุธแน่นอนจริงด้วยเป็นไพ่ทองคิงเปิดไพ่ถ้าภายในมือของคุณเป็นไพ่ทองเอสมันก็พิสูจน์ได้ว่าทุกสิ่งที่เสี่ยวเฉียนพูดนั้นถูกต้องและคาสิโนของคุณกำลังโกงมีคนมากมายมองดูอยู่ที่นี่ถ้าคุณยังปฏิเสธอีกคาสิโนแห่งนี้ก็คงเป็นทั่วโลกเปิดไพ่ เปิดไพ่ เปิดไพ่
เปิดไพ่ เปิดไทยไพ่ใบแรกคือ S มันคือ S S ใบที่สอง เปิดไพ่ เปิดไทย เปิดไพ่ เปิดไทย ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ฉันได้ยินมาตั้งแต่เด็กว่าราชาแห่งการพนันในตอนนั้น มีเทคนิคที่ไม่มีใครเทียบได้ และสายตาของเขาก็เหนือกว่าคนอื่นทั้งหมด เดิมทีฉันไม่เชื่อ แต่เมื่อได้เห็นในวันนี้ คุณมีฝีมือที่ยอดเยี่ยมจริง เป็นไปได้อย่างไรสรุปแล้วไม่ใช่ S สองใบหรือ ๆ ฉันลงเดิมพันผิดไปเหรอ การเปลี่ยนไพ่ด้วยมือเปล่าเป็นเทคนิคที่ดี ดีกว่ามาก ผู้จัดการของคนนี้ ยูเธอทำอะไรอยู่ The COB film was คุณ translated ไม่ใช่คู่มัน and เขามันที่เราห narrated รือ by M ทำไมคุณถึงมา Media. อยู่กับไว้ร้ายผมยี่คนนี้แทนผู้ถูกคนทุนี้คือลิเรซาแห่งการพนันในตอนนั้นจริง พวกคุณสองคนต้องการอะไรกันแน่ เพื่อโน้มน้าวให้คุณกลับมาจากการเกษียณ ฉันใช้ความพยายามอย่างมาก ถึงขนาด ต้องใช้เสน่ห์ของฉัน ๆยูคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ หลิวเวินเจียหยาไร้เดียงสา ถ้าไม่ใช่เพื่อยืนยัน ตัวตนของพ่อคุณ คุณคิดว่าฉันจะยอมรับ ข้อเสนอของคุณเหรอ ฉันไม่รู้จักคุณทำไมคุณถึงลากลูกชายของฉันเข้ามาเล่นการพนัน เราไม่มีทางเลือก ใครจะไปคิดว่า ราชาแห่งการพนันจากตอนนั้น จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยโดยสิ้นเชิง ไม่เพียงแต่รูปลักษณ์และท่าทางของเขาจะเปลี่ยนไป เขายังเลิกเล่นการพนันไปโดยสิ้นเชิงด้วย คุณซ่อนตัวได้ดีเกินไป มีเพียงการล่าลูกชายโง่ๆของคุณเข้ามาเกี่ยวข้อง เท่านั้นที่เราจะสามารถบังคับให้คุณ เปิดเผยฝีมือของคุณอีกครั้งได้ เพื่อที่เราจะได้ยืนยันตัวตนของคุณ เอาละฉันมาแล้ว พูดออกมาเลย เจ้านายของฉัน ให้ความเคารพคุณอย่างสูง และต้องการพบกับคุณจริงๆ อย่างไรก็ตามก่อนการพบกัน คุณต้องเล่นไพ่2-3 รอบก่อน กับคนที่ฉันจัดเตรียมไว้ เล่นเหรอ การพนันก็คือการพนัน มันคือวังวนที่เมื่อคุณก้าวเข้าไปแล้ว คุณจะไม่มีวันจากไปได้สำหรับฉันสิ่งนี้ไม่เคยเป็นเรื่องบันเทิงเลย ถ้าอย่างนั้น ฝากข้อความไปถึงเจ้านายของคุณด้วย บอกให้เขากลับบ้านไปให้พ้น ถ้าอย่างนั้นคุณหมายความว่า คุณหลิวเรื่องการตาย ของคุณนายหลินอูในตอนนั้น หรือสนใจอีกต่อไปแล้ว แน่นอนว่าเราจะไม่มามือเปล่า เรารู้ว่าคุณหลิวในตอนนี้ ไม่มีกิเลสหรือความปรารถนาใดๆ เงินทองและความงาม ไม่สามารถยั่วยวนคุณได้ ถ้าอย่างนั้นสาเหตุการตายของคุณนายหลินในตอนนั้น คุณคงจะไม่เพิกเฉยต่อเรื่องนั้นด้วยใช่ไหม พูดต่อไป ถ้าอย่างนั้นฉันจะเข้าเรื่องเลย การตายของคุณนายหลินในตอนนั้น เกี่ยวข้องกับเรา ถ้าคุณสนใจ ก็มาเล่น2-3 รอบกับเรา เป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม ถึงกับใช้ความตายของคนรักของฉัน เป็นข้อต่อรอง
เป็นแค่แผนการเล็กกกที่เปิดเผย ไม่คู่ควรที่จะกล่าวถึง อย่าลืม ลูกชายของคุณยังคงเป็นหนี้คาสิโนของเราอยู่ เป็นหนี้3 ล้าน ที่นี่ไม่ใช่แผ่นดินใหญ่ คุณรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเขาไม่จ่ายหนี้ คุณน่าจะรู้ดีกว่าผมใช่ไหม 3 ล้านเห็นได้ชัดว่าพวกคุณวางกับดักฉัน ไร้สาระน่าจะเล่นพนันหรือไม่เล่นก็ช่าง มันเป็นการตัดสินใจของคุณเองทั้งหมด ผมบังคับให้คุณเล่นพนันหรือไง ยูเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้มันผ่านไป อย่าโต้เถียงกับเธอ ในเมื่อฉันมาถึงที่นี่แล้ว คุณต้องการเล่นแบบไหน ฉันจะเล่นกับคุณ ทุกท่าน ผมสงสัยว่าทุกท่าน สนใจ ที่จะดูการแสดงดีๆสักหน่อยไหม เอาล่ะ ได้ เงิน1,500,000เมื่อครู่นี้ เราจะจ่ายให้คุณตามปกติ ถือว่าคุณมีเงินต้น3 ล้าน เพื่อเข้าร่วม เกมพนันที่ผมจะเตรียมไว้ ถ้าคุณชนะ คุณก็รับเงินไป ถ้าคุณแพ้ คุณก็รู้ผลที่จะตามมา ออกมา เซียวปิงเพื่อนร่วมชั้นของหลิวหวนเจีย ลู่เหรินเพื่อนร่วมชั้นของหลิวหวนเจีย จางซานเพื่อนร่วมชั้นของหลิวหวนเจีย วันเทียพวกเขา3 คนนั้น ไม่ใช่เพื่อนร่วมชั้นของคุณหรอกหรือ ก่อนหน้านี้ผมย้ำอยู่ที่บ้านของคุณ และพ่อของคุณเป็นคนต้อนรับพวกเขาด้วยตัวเอง หวนเจียปฏิบัติต่อพวกคุณเหมือนพี่น้อง แต่พวกคุณกลับวางแผนและดักจับเขา อาหลิวท่านกำลังเข้าใจพวกเราผิดคุณชายลิวเป็นคนเห็นพวกเรากำลังจะนั่งกันมากมายที่นี่เขาเองที่ยืนกรานและเรียกร้องที่จะโค่นตามพวกเราเข้ามาคุณชายลิวแค่โชคร้ายมันเกี่ยวอะไรกับพวกเราผมเห็นคุณชายลิวไม่อยากจะแพ้และด้วยความหวังดีจึงช่วยเขาจัดการเรื่องเงินกู้ใครจะรู้ว่าคุณชายลิวจะใจร้อนขนาดนี้แค่คนเดียว3 ล้านธนบัตรใหม่เอี่ยมก็ถูกโยนทิ้งไปหมดแล้วพวกแกไม่เข้าใจหลักการที่ว่านั้นพนัน10 คนแพ้ไป9 คนหรอกสมควรแล้วแถมยังไม่ใช่สมองอีกด้วยลองคิดดูให้ดีถ้าใครๆก็สามารถออกจากที่นี่พร้อมกับเงินได้คาสิโนจะยังเปิดอยู่ทำไมพวกคุณ3 คนวางกับดักจันจริงๆไม่ได้เงินดีให้สัตว์เลี้ยวพวกแกรู้ไหมว่า3 ล้านของแกหายไปได้อย่างไรตั้งแต่ปีที่แล้วพวกเราเป็นสายสืบภายในของคาสิโนแห่งนี้พวกเราเชี่ยวชาญในการช่วยคาสิโนจับคนโกงการที่พวกแกอยากจะใช้คนโกงเพื่อกวาดล้างเงินทุนการพนันของพวกเรามันจะทำได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ บุคคลเหล่านี้คือคนที่ลากลูกชายของคุณ เข้ามาพัวพันกับเรื่องยุ่งยากนี้พวกเขาคือตัวการหลักเพื่อฝึกฝนบุคคลเหล่านี้ ผมใช้ เวลาทั้งปี ตอนนี้โอกาสแก้แค้นอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ผมหวังว่าคุณหลิวจะชอบมัน ยูเธอ คุณค่อนข้างระมัดระวังตัวใช่ไหม ปล่อยเรื่องเหล่านี้ให้คนอื่นจัดการ และรักษาความบริสุทธิ์ของตัวเองไว้ ผมบอกแล้วว่า เพื่อยืนยันตัวตนของคุณ ผมทุ่มเทอย่างมาก เชิญครับคุณหลิว The ไม่ว่าจะ film เต็มใจ was หรือไม่เต็มใจ translated and narrated by M Media. พวกคุณทุกคนจะต้องเสียใจ การวางกับดักให้ลูกชายของฉัน เฉลยทุกคนวางเดิมพัน
ยิ่งนักพนันให้มีระดับต่ำเท่าไหร่พวกเขายิ่งชอบอวดต่อหน้าคนอื่นนักโกงระดับปรมาจารย์ที่แท้จริงทำงานโดยไม่ให้ใครเห็นเพราะเมื่อคุณถูกจับได้คุณจะต้องไปโดยตรงและเรียกร้องใบรับรองความพิการ ล้มเหลวเมื่อคุณอายุมากขึ้นคุณควรจะมีความเป็นผู้ใหญ่และมั่นคงกว่านี้การโอ้อวดอยู่ตลอดเวลาไม่เหมาะกับผู้สูงอายุทำไมคุณไม่แสดงผลเม็ดให้เราดูหน่อยล่ะในความเห็นของผมคุณกับเลวันเทียก็เหมือนกันไม่ต่างกันเลยจนกว่าจะโดนตบหน้าคุณก็จะไม่รู้จักความเจ็บปวดแค่พูดจาไร้สาระหลังจากพูดไปไม่กี่คำเขาก็จะท่าอย่าไปสนใจเขาเตรียมเด็กไทย ไม่จำเป็นต้องโทร21 แต้มเจ้ามือกวาดเรียบ น่าทิ้งมาก น่าทึ่งมากถูกต้องน่าทึ่งเกินไปแล้ว ไพ่ที่ซ่อนอยู่ของเจ้ามือคือ S รวมเป็น21 แต้มกับไพ่ที่หงายอยู่ตามกฎของ Black Jack เจ้ามือเปิดไพ่ทันทีกวาดเรียบ เอามานี่ส่งมานี่ถือว่าคุณโชคดีไปคุณโชว์ได้ตั้งแต่แรกเลย21 แต้มแค่4 เดือนพาเล็กน้อยผมไม่สนใจหรอกถ้ารู้ก่อนทำไมไม่พูดตั้งแต่แรกเสียเวลารีบจัดให้เร็วเข้าเดี๋ยวก่อนนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคเขาไม่ได้มองไปที่ซ่อนไว้ด้วยซ้ำแต่เขากลับดูไพ่ SD ยังไม่ได้นี่ต้องเป็นสิ่งที่เขากำหนดไว้ล่วงหน้า พวกงี่เง่าไม่กี่คนนี้ไม่สามารถสังเกตเห็นปัญหาไวโดดได้เลยหลิวเฉียนและพวกเขาเห็นได้ชัดว่าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน พวกคุณ2 คนล้มเหลวโชว์แบบนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันก็จะหมดไปเวลาเล่นไพ่คุณยังคงต้องพึ่งพาทักษะขอไพ่เพิ่มแต้มของผมไม่ตายนี่ทำผมต้องการแน่นอนขอไพ่เพิ่มอีกใบคุณกำลังพยายามทำอะไรคุณไม่รู้กฎหรือไงปลาที่ยินไหนถึงความมันไปเฉยๆพี่สาวอยู่คุณจะไม่จัดการเรื่องนี้หน่อยหรือ การหยิบชิปโดยตรงไม่ได้รับอนุญาตจะส่งผลให้ถูกปรับแพ้ทันที ไม่คุณเข้าใจผิดแล้วผมแค่อยากจะเอาคืนชิปที่ผมชนะมาไพ่ยังไม่ได้ถูกแจกเลยด้วยซ้ำแล้วคุณคิดว่าตัวเองชนะแล้วหรือคุณคิดว่าคุณสามารถทำนายอนาคตได้หรือไง ถูกต้องเลยผมสามารถทำนายอนาคตได้เกินผู้เล่นทั้ง3 คนไพ่เกินเจ้ามือเอาไปทั้งหมดไม่น่าเชื่อไม่ได้เห็นมานานแล้วคนที่มีฝีมือขนาดนี้มันหายากเกินไปไหมเนี่ยนี่มันเหลือเชื่อจริงๆ ขึ้นมันมานี่ขึ้นมานี่แต้มเกินทั้ง3 คนเป็นไปได้อย่างไรผู้เล่นทั้ง3 คนขอไปเพิ่มจนถึงทีความน่าจะเป็นของเรื่องนั้นคุณได้ลงมือแล้วคุณแจ้งปลามาปลาคมต่อหน้าพวกเราคุณเพิ่งบอกว่าไม่มีการจำกัดวิธีการตอนที่เราเริ่ม The ผมไม่ได้เป็นคนที่ดูพอใจ translated and และอีกอย่างหนึ่ง narrated by a medium. กฎของเส้นทางสีน้ำเงินจับคนโกงได้ขนาดคาถาทำไมพวกมือใหม่อ่อนหัดสมัยนี้ถึงไม่เข้าใจเรื่องพื้นฐานเหล่านี้อีกแล้วถ้าผมจำไม่ผิดที่นี่ในสถานที่ของคุณก็ทำตามกฎนี้ด้วยใช่ไหมถูกต้องแม้ว่าสัปดาห์นี้จะไม่มีการจำกัดวิธีการใดๆแต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่ถูกจับได้หากมีใครค้นพบหรือได้รับหลักฐานผู้โกงจะถูกปรับแพ้ทันทีชิปทั้งหมดที่อยู่ในความครอบครองของพวกเขาจะถูกจ่ายให้กับผู้ที่ค้นพบตัวเองผมก็21 แต้มเหมือนกันผู้เล่นทั้ง3 คนได้21 แต้มนี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรล้มเหลวพวกเรา3 คนตรงนี้ต่างก็ลงเดิมพันคู่ละ1 ล้านเงินต้น3 ล้านของแกฉันเกรงว่าแกจะเสียมาทั้งหมดในการเล่นครั้งเดียววิธีที่แกกำลังทายอยู่เนี่ยมันเร็วกว่าให้ลูกโม่ของแกสิฉันคิดว่าแกมีฝีมืออยู่บ้างที่แท้
แกก็เป็นแค่กระยะชิ้นหนึ่งเหมือนกันคนหนึ่งเป็นลูกชายคนหนึ่งเป็นพ่อที่โง่เขลาสมกับเป็นพวกเดียวกันจริงๆเลือกสีเวลาได้แล้วรีบส่งชีตมาเร็วเข้าแล้วใส่หัวไปซะเดี๋ยวนี้พูดแบบนั้นไม่ได้นะเมื่อกี้เขาก็ชนะไปหลายตาแล้วในมือของเขาตอนนี้เขายังเหลืออย่างน้อย2-3 แสนเงิน2-3 แสนนั้นอย่าว่าแต่จะชนะ30 ล้านเลยการพยายามเอาเงินต้น3 ล้านขึ้นมาอาจจะยากด้วยซ้ำ ใครบอกว่าผมจะแพ้3 ล้านในมือนี้แน่นอน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมก็มี21 แต้มในมือนี้ด้วย ล้มเหลวแกควรระวังตัวให้ดีพวกเรา3 คู่ตากำลังจับตาดูแกอยู่ถ้าแกโกงแล้วถูกจับได้แกก็จะยังคงแพ้เหมือนเดิมในตอนนี้ถ้าแกโกงในตอนนี้แล้วพวกเราจับได้ฉันจะสับมือของแกทิ้งก่อนเลยจากนั้นพวกเรา3 คนจะแบ่งทรัพย์สินของแกเท่าๆกันเยี่ยมไปเลยช่วงนี้ฉันอย่าพาแฟนสาวไปเที่ยวพักผ่อนที่ฮาวายถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณพาโลคูนีสำหรับการสนับสนุนดูเหมือนว่าเจ้ายังคงไม่มีฝีมือเจ้ายังคิดจะโกงต่อหน้าต่อตาพวกเราเจ้าคิดว่าพวกเราตาบอดหรือ ดูสิครับทุกท่าน ตอนนี้ผมมี16 แต้มตามกฎของเกมหากเจ้ามือมีแต้มน้อยกว่า17 แต้มพวกเขาจะต้องจบให้อีกใบ เจ้าไม่เข้าใจหรือไงไพ่ใบเดียวที่สามารถรวมกับไพ่ในมือเจ้าตอนนี้ให้ได้21 แต้มคือไพ่เลข1ใน4 ใบหนึ่งในนั้นยังอยู่ในมือเขาข้าอยากจะเห็นว่าเจ้าจะทำได้อย่างไรให้ได้21 แต้มนี้เจ้ามือได้21 แต้มกวาดเรียบดูเหมือนว่า21 แต้มของคุณมาผิดเวลาไปหน่อยเจ้ามือก็มี21 แต้มอย่างน่าประหลาดใจเช่นนั้น21 แต้มของผู้เล่นทั้ง2 คนนี้ก็ไร้ประโยชน์ดูสิ้นเชิง ถูกต้อง เจ้ามือชนะทั้งหมด ใช่แล้ว เป็นไปไม่ได้เจ้าทำได้อย่างไรเดี๋ยวข้าจำลำดับได้อย่างชัดเจนไพ่ใบนี้ควรจะเป็นใบที่35เจ้าใช้คนโกงแบบไหนเป็นไปได้อย่างไรพวกเรา3 คนมองไม่เห็นอะไรเลยไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเทคนิคนี้ผมแค่สับเปลี่ยนไพ่ผมย้ายไพ่ที่ผมต้องการไปไว้ที่ตำแหน่งบนสุดการสับเปลี่ยนไพ่หรือมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อครู่นี้ถ้าผมบอกคุณว่าในรอบนี้ผมยังคงมี21 แต้มเป็นไปไม่ได้การเคลื่อนไหวเพื่อสับเปลี่ยนไพ่เป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะไม่เห็นเอามานี่จริงด้วยเทคนิคนี้ถูกจับได้ง่ายแต่เมื่อผมทำให้พวกคุณทุกคนมองไปที่ไพ่คว่ำหน้านี้ความสนใจของคุณมุ่งเน้นไปที่มือขวาของผมเท่านั้นในขณะที่มือซ้ายของผมหลุดออกจากสายตาของคุณผมใช้โอกาสนี้ในการแสดงการเคลื่อนไหวสับเปลี่ยนไพ่การดึงเบนความสนใจเป็นกลเล็กๆใครๆก็สามารถหาคนที่รู้มายากลมาทำได้ผมไม่คาดคิดว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากขนาดนี้กับพวกคุณหาได้ยากจริงๆชนะ3 ล้านในคราวเดียวความเร็วที่คุณเสียเงินไม่ได้ช้าไปกว่าลูกชายโง่ๆของผมที่นี่ใช่ไหมผมคิดว่าวันนี้เราจะสามารถเล่นได้นานกว่านี้อย่าเพิ่งรีบร้อนพวกเราแต่ละคนที่นี่ยังเล่นเงินมากกว่า1 ล้านยังเร็วเกินไปที่จะคิดว่าจะชนะเอาทุกอย่างไปจากพวกเราเอาอย่างนี้ไหมเราทุ่มหมดหน้าตักในรอบนี้ไพ่ใบเดียวตัดสินผู้ชนะผมรู้ว่าพวกคุณทุกคนกำลังรู้สึกโกรธคุณต้องการเอาเงินคืนที่คุณเสียไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมก็ไม่อยากเสียเวลาเหมือนกันทำไมเราไม่วางเงินเดิมพันที่เหลือทั้งหมดลงบนโต๊ะไปเลยล่ะท่านอาลิวตอนนี้ท่านเป็นเจ้ามือไพ่อยู่ในมือท่านและพวกเรามองไม่ทะลุผลของท่านขอให้พวกเราลองเดิมพันทั้งหมดกับท่านคิดว่าพวกเราเป็นคนโง่หรือแก้ไขได้ง่ายๆผมจะมอบสิทธิ์ในการแจกไพ่ให้กับผู้คุมเธอจะเป็นคนแจกไพ่เพราะในที่สุดพวกเราก็ชนะมาได้หลายล้านถ้าเราแพ้ทั้งหมดทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนผมเพราะเสี่ยวเจี๋ยเชื่อใจเจ้าต้องเชื่อใจพ่อของเจ้าคุณไม่ไว้ใจผม
และในทำนองเดียวกันผมก็ไม่ไว้ใจคุณ การมอบสิทธิ์ในการแจกไพ่ให้บุคคลที่ 3 จะไม่มีเจ้ามือ และไม่มีผู้เล่นที่เดิมพันแข่งกับเจ้ามือ เรา4 คนจะเปรียบเทียบแต้มไพ่กัน ถ้าเราทั้งคู่มี 21 แต้ม เราจะเปรียบเทียบดอกไพ่ มันก็ยังคงเป็นผู้ชนะได้ทั้งหมด ว่าไงล่ะ เช่นนั้นเจ้าขอกลับคำไม่ได้สละข้อได้เปรียบเดียวที่เจ้ามี เจ้ากำลังโยนมาที่เลยก็เหมือนกับลิวเวนเทียเขาเป็นคนโง่จริงๆเจ้าพูดเองนะอย่าโทษพวกเราที่สำตนเจ้าในยามที่เจ้าลง แจกไพ่ ภายในมือดูดีทีเดียว16 แต้มข้าควรจะสิ้นดูบ้านขอแพ้อีกใบน่าเสียดายขาดไปแค่แต้มเดียวแต่แค่นั้นก็พอแล้วผู้เล่น2 คนมี20 แต้มแล้วถ้าข้าไม่ขอแพ้เพิ่มข้าจะมีแพ้แน่นอนหรือขอแพ้อีกใบมีบางอย่างไม่ถูกต้องทำไมข้าถึงมี20 แต้มด้วยดูเวลาสิจะกังวลทำไมว่ามันเล็กหรือไม่ขอแพ้อีกใบขออภัยด้วย21 แต้มข้าชนะ จะรีบไปไหน ยังมีผู้เล่นอีกคนอยู่ที่นี่ ที่ยังไม่ได้พูด โปรดรอจนกว่ารอบนี้จะจบลง ภายในมือเขา20 แต้มแล้ว ไม่ว่าเขาจะเรียกอะไรเขาก็เกิน เจ้าคิดว่าเขากล้าหรือ ใครบอกว่าไม่ว่าผมจะเรียกไพ่อะไร ก็จะทำให้ไพ่เกิน ผมยังคงมีไพ่เพียง มือเดียวที่สามารถชนะได้ ใช่ไหมล่ะ เจ้าหมายความว่า เจ้าสามารถเรียกไพ่เอสได้หรือหยุดฟันไปได้เลย เจ้ารู้หรือไม่ว่าความน่าจะเป็น ในการเรียกไพ่เอสมันทำแค่ไหน ตอนนี้เจ้าไม่มีทางอย่างแน่นอน ที่จะทำอะไรได้อีก ใครบอกว่าตอนนี้ผมโกงไม่ได้ ไม่ต้องจ้อง นี่ไม่ใช่กลโกงซ่อนไพ่ในแขนเสื้อกลเล็กๆ มันเป็นวิธีการที่ไม่มีใครในพวกคุณ จะสามารถเดาได้เลย ขอไพ่ 20 อ1 แต้มพร้อมกับเอสโพดำชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกว่าทั้งโต๊ะ เป็นไปได้อย่างไร พวกเรา3 คนกำลังดูอยู่ และไม่เห็นช่องโหว่เลย นี่มันเป็นเทคนิคแบบไหนกันมีบางอย่างที่ปกติ เขาไม่ได้แต่ต้องไพ่ดูซ้ำนี่มันเกิดไปแล้ว เขาสามารถทำอะไรบางอย่างได้โดยที่ไม่ต้องแต่ต้องไพ่เลยหรือ เป็นไปได้ไหมว่า คนนี้จะทำงานดูกับเขาได้ไหม คุณคงไม่คิดหรอกว่า ฉันสมคบคิดกับเขาใช่ไหมไส้สมองหมูของคุณ คิดให้ดีๆ มันเป็นไปได้หรือ ผมใช้เทคนิคอะไร พวกคุณทุกคนไม่เห็นหรือ ต่อหน้าพวกคุณ ผมได้ทำการสับเปลี่ยนไพ่ ความสนใจของพวกคุณ มุ่งเน้นไปที่มือขวาของผมเท่านั้น ในขณะที่มือซ้ายของผมหลุดพ้นจากสายตาของพวกคุณไป ผมแค่ฉวยโอกาสทางการเคลื่อนไหวสับเปลี่ยนไพ่ คุณหมายความว่าตอนนั้น คุณควบคุมไพ่ได้แล้วหรือฉันคิดว่ามันเป็นแค่การโน้อวดคุณจงใจทำให้เราเข้าใจผิดเพื่อตัดสินผู้ชนะในรอบเดียว เป็นเพราะเหตุนี้เอง พวกคุณน่าจะเรียกร้องให้สับไพ่ใหม่ได้ในตอนนั้น แต่ทันทีที่คุณได้ยิน ตัดสินผู้ชนะในรอบเดียว คุณก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะแจกไพ่คุณลืมไปโดยสิ้นเชิง ว่าเมื่อครู่นี้ ต่อหน้าพวกคุณ ผมได้ทำการยุ่งกับไพ่พูดตรงๆก็คือ พวกคุณโลภมากเกินไป นั่นคือเหตุผลที่คุณแพ้อย่างยับเยิน ยื่นมาส่งมาให้ มีคำถามอีกข้อหนึ่ง โปรดถาม ผู้เล่น4 คนเดิมพันขั้นต่ำ2 ล้านต่อผู้เล่น1 คน แม้ว่าคนเดียวจะชนะทั้งหมด นั่นก็แค่12 ล้าน แล้ว30 ล้านมาจากไหน The film was คุณเอามาจากไหน translated and narrated by M Media. เราจะสำหรับแต่ละคน ที่ต้องการเงินทุน ด้วยบริการสินเชื่อแบบครั้งเดียว จนกว่าจะมีคนหนึ่งในหมู่พวกคุณ ถูกกำหนดให้เป็นผู้ที่ถือครองชิป30 ล้าน เป็นไปตามที่คาดไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาก็รู้ชัดเจนว่าต้องแพ้ พวกเขาจะโม้ขนาดนั้นได้อย่างไรถึงกับไปกู้เงินมา เมื่อวานนี้คุณก็รู้ชัดอยู่แล้ว ว่าคุณจะต้องแพ้ แล้วทำไมคุณถึงโม้เขาไปกู้เงินมา ยูรู้พูดแบบนั้นได้อย่างไรเหตุผลที่พ่อไปกู้เงินมาก็เพื่อถ่ายตัวลูกไม่ใช่หรือ เป็นอย่างนั้นเหรอ มันเพื่อไถ่ตัวฉัน หรือเพื่อเอาเงินต้นคืน ผม การพนันก็เหมือนกับบึง
บางคนถ้าพวกเขาพลาดพลั้งตกลงไป ก็สามารถดึงตัวเองขึ้นมาได้ทันที แต่คนอื่นกลับจมดิ่งลงไปเรื่อยๆจนกว่าพวกเขาจะถูกกลืนกินไปทั้งหมด และนักพนัน พวกเขาจะหาข้ออ้างให้กับตัวเองเสมอ พวกเขาจะไม่มีวันยอมรับอย่างเด็ดขาด ว่าเป็นเพราะความโลภของตัวเอง ฉันจะให้เงินพี่โยฉันจะกู้6 ล้านฉันก็ต้องการด้วย6 ล้าน3 ฝ่ายกู้6 ล้านรวมเป็น18 ล้านบวกกับจำนวนที่คุณถืออยู่12 ล้านยอดรวมคือ30 ล้าน 6 ล้านนั่นไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย คุณจะวางแผนใช้อะไรเป็นหลักประกัน ถ้าอย่างนั้น เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนมีความสุข ฉันจะให้โอกาสพวกคุณทุกคน เมื่อเลววนี้ มีบริษัททางการแพทย์แห่งหนึ่ง มาขอตัวอ่อนมนุษย์จากฉัน2-3 ตัว ฉันสงสัยว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่ 30 ล้าน โอกาสที่จะรวยในชั่วข้ามคืนอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณจะยอมแพ้จอลิงลิงเหรอ 30 ล้าน บ้านหลังนั้นที่คุณอยากซื้อ คุณสามารถซื้อได้10 หลังเลยนะ 30 ล้าน ซูเปอร์คาร์ที่คุณชอบ คุณสามารถรับมันมาได้อย่างง่ายดาย 30 ล้าน ผู้หญิงแบบไหนที่จะหาไม่ได้ ฉันแนะนำคุณที่จะต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง นี่อาจเป็นครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งเดียวเท่านั้นที่คุณจะมีโอกาสร่ำรวย ฉันเซ็น ถูกต้อง นั่นดีขึ้นแล้ว คุณแน่ใจนะ ถ้าคุณถอนตัวตอนนี้ คุณก็ยังจะมีโอกาสอย่างน้อย การพูดคุยกับพวกนักพนันอย่างพวกคุณ เป็นเรื่องไร้สาระทั้งหมด วันนี้ผมจะให้คุณเห็นอย่างชัดเจน ว่าคนติดการพนันเป็นอย่างไร ที่ต้องพบกับจุดจบที่เลวร้าย เมื่อกี้คุณเป็นคนแจ็คไทยคุณจึงได้เปรียบเล็กน้อย ตอนนี้ถึงตาพวกเราแล้ว อย่าเพิ่งดีใจไป ผิดแล้ว ไม่ว่าใครจะเป็นเจ้ามือ ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม เทคนิคการโกงของคุณน่าประทับใจมากจริงๆ แต่ไม่ว่าจะน่าประทับใจแค่ไหนไพ่ก็ต้องอยู่ในมือคุณถึงจะใช้ได้ผล ตอนนี้ถึงตาพวกเราจะไพ่แล้ว คุณไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ไพ่เลย อย่าบอกนะว่าคุณสามารถเปลี่ยนไพ่จากระยะไกลได้ ใครบอกคุณ ว่าคุณจะชนะได้ด้วยการโกงเท่านั้น สิ่งที่พวกเขาเพิ่งพูดไป ชัดเจนมาก ใครก็ตามที่อยู่ตรงนี้ ที่จับหลักฐานได้ หรือเปิดโปงเทคนิคได้ ผู้โกงจะถูกตัดสิทธิ์และแพ้ทันที ชิปทั้งหมดจะตกเป็นของผู้ที่ค้นพบ ต้องจับได้ขนังคาเขาใช่ไหม ถูกแล้ว อย่างไรก็ตามเหมือนที่คุณเพิ่งทำไป โดยไม่มีใครสังเกตเห็นเลย ถ้าคุณไม่ พูดออกมาเองก็จะไม่มีใครสังเกตเห็น วิธีการโกงของคุณ ในกรณีเช่นนั้น ก็ถือว่าใช้ได้โดยสมบูรณ์ คุณกำลังบอกว่า ไม่ว่าเราจะใช้วิธีโกงแบบไหนก็ตาม คุณก็สามารถเปิดโปงได้หรือ นั่นเป็นไปไม่ได้หรือ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ฉันไม่เชื่อ ธรรมดา นักโกงทุกคน ก่อนที่จะถูกจับได้ ไม่เชื่อว่าพวกเขาจะถูกจับได้ แทนผู้เฒ่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วฟังโก้ที่คุณเคยจับได้มาก่อน ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้คุณจะทำได้ ถ้าอย่างนั้นก็หยุดโต้เถียงกันด้วยวาจา และให้การกระทำของเราเป็นเครื่องพิสูจน์ ฉันไปก่อน ขอไปเพิ่มแพ้ตั้งแต่ตอนแรกโชคร้ายจริงๆ พอ ตามกฎแล้ว ผมได้ไพ่คู่ ผมสามารถเพิ่มชิป1 อัน และเลือกที่จะแยกไพ่ โอเค โชคของคุณค่อนข้างดี คุณได้ไปคิงกันสิไว้ แยกอีกครั้ง 1 ล้านต่อการเดิมพัน นี่มันไม่ชัดเจนหรือว่ากำลังแจกเงินเพราะวันเทียเชียร์พ่อของลูก แจกไพ่ต่อไป 1
20 แต้มอีกแล้วแกคุณกำลังทำอะไร ไม่มีอะไรมาก ก็แค่หลักฐานการโกงของคุณ แค่นั้นเอง หลักฐานบ้าบออะไรนะไพ่ที่เขาเจอไม่ใช่ไพ่ใบแรกเลย ใช่นี่คือเทคนิคการจั่วไพ่ใบที่ 2 ฉันเคยเห็นในหนังฮ่องกง หากมีคนถูกจับได้ว่าโกงในทันที ผู้โกงจะถูกตัดสินให้แพ้ ชิปทั้งหมด จะต้องจ่ายให้กับผู้ที่ค้นพบ ไม่ล้มเหลวได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วย อย่าให้ฉันต้องทดสอบยาเลยสถานพยาบาลที่นี่ปฏิบัติกับคนบนสัตว์ฉันจะตายแล้วล้มเหลว ผมตัดสินใจเรื่องนั้นไม่ได้ ลากเขาออกไป ไม่นะพี่อยู่ได้โปรดอย่าทำเลยไม่วันเทียพวกเราเป็นเพื่อนรวมฉันแค่นะวันเทีย เจ้ามือคนก่อนถูกตัดออก ตำแหน่งเจ้ามือจะส่งต่อไปยังคนถัดไปในรอบนี้ เชิญทุกท่านเล่นต่อได้เลย กลตื้นๆ แล้วคุณกล้ามาอวดต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญหรือ วิธีการโกงของพวกคุณ2 คน มันจะซับซ้อนกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือกลโกงที่ใช้โดย เด็ก3 ขวบ เลิกใช้มันซะ ฉันเข้าใจแล้วเขาไม่ได้กำลังเล่นถนัดเลยเขากำลังจะเขาบุกเพราในการโกงของพวกเขา ไม่แปลกใจเลย ที่เขากล้าสู้ทุกเดิมพัน ที่แท้เขาก็ไม่ได้อาศัยแต้มภายในการชนะเงิน ถ้าไม่ใช่เพราะเขาฉันคงไม่รู้จริงๆว่าการเล่นไทยสามารถมีวิธีการมากมายขนาดนี้เทคนิค ถูกต้อง ในรอบนี้ฉันจะเป็น The คนแจก film ไพ่ใน was รอบนี้ translated and narrated วาง by เดิมพัน M ของคุณ Media. ตอนนี้มันจะยากแล้วลักษณะของการพนันทั้งหมดได้เป็นไปอย่างสิ้นเชิงแล้วตอนนี้ทุกคนจะจับตาดูว่าฉันโกงหรือไม่มีโอกาสที่จะลงมือทำอะไรเลยฉันทำได้แค่การอภัยแม้ว่าจะถูกจับได้ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ฉันยังมีโอกาสไม่มีทางคนโกงใดๆในตอนนี้ไม่สามารถใช้ได้อย่างประมาทฉันจะทำอย่างไรดีถึงจะเอาเงินขึ้นมาได้ฉันเข้าใจแล้วนี่มันเรื่องวุ่นวายอะไรกันคุณกำลังประมาท เดี๋ยวก่อน ผมเพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอ ว่ากลโกงที่ใช้โดย เด็ก3 ขวบ ไม่ควรนำมาใช้อีกแล้ว ฉันรู้ไม่ใช่สักหน่อย ผมไม่ได้พูดถึงคุณ เป็นเขาเอง คุณพูดเองอะว่าจะจับคนโกงให้ได้คะแนนขาเขาเกมยังไม่ทันเริ่มเลยฉันจะโกงไปทำไม วิธีการซ่อนไพ่ไม่จำเป็นต้องใช้โกงทันทีเสมอไป ผมขอตรวจค้นร่างกาย แต่ถ้าคุณไม่พบอะไรล่ะ ไม่มีคำว่าถ้าหากผมรู้ด้วยซ้ำว่าไพ่ของนาย ซ่อนอยู่ที่ไหน เจอยู่นี่ถ้าฉันกล่าวหาเท็จว่าคนอื่นโกงในทุกรอบมันก็ควรจะโอเคใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ หากการกล่าวหาว่าโกง ล้มเหลว คุณจะถูกประกาศว่าเป็นผู้แพ้ทันที และริบชิปทั้งหมดในมือของคุณ คุณหลิว คุณแน่ใจหรือว่าต้องการขอตรวจค้นร่างกาย แน่นอนว่าผมมั่นใจ เป้าหมายของเขาก็แค่อยากให้ผมกล่าวหาเขาว่าโกง โดยใช้กฎ เพื่อเอาชิปทั้งหมดของผมไป นายคิดว่านายซ่อนไพ่ได้อย่างแนบเนียนแล้ว แต่อนิจจานายดันมาเจอกับผม เอาล่ะดูเหมือนว่าต้องยอมรับว่าแกแล้วต้องเป็นเพราะสายตายาวของคุณแน่ๆที่มองผิดไปอย่างชัดเจนถ้าอย่างนั้นชิป18 ล้านนี้ฉันจะรับไว้แทนคุณก่อน หวนเจี๋ยไล่เขาออกไป คุณกำลังทำอะไร ไพ่ใบนี้ตอนแรก นายซ่อนมันไว้ในแขนเสื้อ ตอนที่นายลุกขึ้น
นายโยนมันลงบนพื้น แล้วเหยียบมันไว้ด้วยเท้า มีคนโกงอีกแล้ว ถูกจับได้คาหนังคาเขาในทันที ผู้โกงถูกประกาศว่าเป็นผู้แพ้ ชิปทั้งหมดในมือ จะถูกลิฟต์ให้กับผู้ที่ค้นพบ เจอยู่ให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะฉันสามารถจ่ายเงินทั้งหมดนี้คืนได้ฉันมีเทคนิคฉันสามารถทำเงินให้คาสิโนได้นะเจอยู่ สิ่งที่ฉันให้ความสำคัญ คือสถานการณ์เป็นเพื่อนร่วมชั้นของคุณเท่านั้น ของเหลียวเหวินเจียสำหรับฉันเทคนิคของคุณ ไม่มีค่าเลย เจอยู่ฉันจ่ายคืนได้ แล้วนายล่ะ นานขนาดนี้แล้ว นายยังจำไพ่ไม่ได้อีกเหรอนายคิดหรือว่า การจำไพ่หมายความว่าผมจะไม่สามารถกล่าวหานายว่าโกงได้ ผมควรจะบอกทุกคนเสียงดังๆว่านายจำลำดับไพ่ได้อย่างไร ฉันยอมแพ้ดี ดี ขอแสดงความยินดีด้วยคุณหลิว ที่เป็นคนเดียว ที่ชนะ 30 ล้าน 30 ล้านใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเลยใช่ไหม 30 ล้าน ในพริบตาเดียว นี่มันเหลือเชื่อจริง ผู้เชี่ยวชาญระดับคุณทำไม ฉันไม่เคยได้ยินชื่อคุณมาก่อนเลยตกลงคุณเป็นใครกันแน่ ๆ เขามีนามสกุลว่าหลิว คุณคิดว่าเขาเป็นใครกัน หลิวหรือว่าคุณคือรัชาหลิวในตำนานเมื่อก่อนคุณคือหลิวรัชาแห่งการพนันไม่น่าละเจอยู่ถึงอยากให้ฉันลากลูกใจของคุณเข้ามาในเรื่องยุ่งยากนี้ที่แท้ก็เพื่อรอให้คุณออกมานี่เอง แล้วพวกนายล่ะ พวกนายเป็นแค่เครื่องมือที่เธอใช้ล่อลวงผมให้ออกจากวงการหวนจีไว้ใจนายมาก ปีที่แล้วตอนที่นายซื้อตั๋วกลับบ้านเกิดไม่ได้ นายก็มาพักที่บ้านเรา แต่นายกลับวางแผนและใส่ร้ายเขาสถานการณ์ปัจจุบันนี้ คือชะตากรรมที่พวกคนชั่วอย่างพวกนายสมควรได้รับ สมควรแล้วคุณแบบนี้สมควรได้รับจุดจบแบบนี้ The film was ถูกต้อง translated พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่า and เขาท้าให้ผู้คน narrated by กี่คนต้องพัง M. พินาศครอบครัวแตกแยก สมควรแล้ว สวรรค์มิตา แล้วไงต่อ ครั้งนี้คุณหลิว ผ่านการทดสอบได้อย่างสมบูรณ์แบบ 7 วันต่อมา ที่ออสเตรเลียเราจะต้อนรับ การมาถึงของคุณหลิว คุณสามารถนำเงิน 30 ล้านนี้ไปได้ มันจะใช้เป็นเงินเดิมพันสำหรับการประชุมครั้งต่อไปของเรา เป็นไปตามคาดผมพูดถูก เป็นนายเอง ถ้าผมไป นายจะบอกความจริงกับผมไหม แน่นอน การตายของคุณนายดินอู เราจะอธิบายรายละเอียดทุกอย่าง ทีละเล็กทีละน้อย ให้กับคุณหลิว ส่วนเรื่องที่ว่าใครคือผู้ร้ายคนสุดท้าย รอจนกว่าคุณจะได้พบกับเจ้านายของฉัน คุณก็จะรู้เองตามธรรมชาติ แล้วพบกันใหม่ คุณหลิวเราพบกันอีกครั้งที่แล้วเราเล่น Blackjack ฉันแพ้คุณแน่นอนว่าฉันต้องการเอาคืน นี่มันไอ้ขี้แพ้ไม่ใช่เหรอ บ่อนพนันหลวงของคุณ มีแค่นี้เองเหรอ ครั้งที่แล้วเป็นเกมของคุณ ครั้งนี้เรามาเล่นเกมของฉัน ผมพร้อมฟังแล้ว คุณก็รู้กฎของเรายังแกมเบลอร์เด่นของเรา การเล่นกับคนคงจะคุณ เราจะตรงไปเล่นพนันด้วยชีวิต พูดมาเลย เราจะเล่นกันยังไง การพนันการโกงอาศัยจิตใจที่ปลอดโปร่งแต่จิตใจของคนเราช่างน่าอัศจรรย์นะเมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเขากำลังจะปวดเจ็บมากก็ไม่มีทางที่จะคิดกำใจเย็นได้ ถ้าอย่างนั้นก็เลิกอ้อมค้อมได้แล้ว พูดออกมาเลยตกลงไหม พวกเขาว่ากันว่านิ้วทั้ง10เชื่อมต่อกับหัวใจคุณคิดว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนถ้าข้อนี้ทุกลงไป พวกคุณนี่บ้าจริง
ให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับกฎของเกมเราสองคนมีเดิมพัน30 ล้านสำหรับทุกๆ3 ล้านที่เสียไปเลือกนิ้ว1 นิ้วและทุกบันแบ่งแรงด้วยค้อนจนกว่าคู่ต่อสู้จะหมดตัวฟรีเป็นลมเพราะความเจ็บปวด แน่ใจนะว่าอยากจะเล่นแบบนี้ คุณท่านมือแห่งบุโรษมักจะเดิมพันด้วยมือและเท้าอยู่เสมอนี่เป็นแค่กระดูกแตกมันไม่ทำให้ฉันพิการหรอกเป็นอะไรไปทนไม่ไหวเลยท่านไม่สนใจคนที่ต้องการดูความจริงในตอนนั้นไม่ใช่ฉันไม่เล่นคุณไปได้ ผมจะเล่นกับคุณ ถูกต้องแล้วพระเจ้าแห่งการพนันควรมีลักษณะเช่นนี้พระเจ้าแห่งการพนันยินดีทำทุกอย่างเพื่อการพนันเรากำลังจะเพลิดเพลินไปกับความสุขในช่วงเวลานั้น ผมไม่เหมือนคุณ ผมทำเพื่อความจริง อย่าเหมารวมผมกับคุณ การลบตัวเองเพื่อเน้นเพื่อการล้างแค้นเพื่อความสุขมันทางกันตรงไหนมันก็คือการพนันเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่หรือ เดี๋ยวผมจะบอกให้ ดี ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเป็นผู้ดูแลเกมนี้เอง เดี๋ยวก่อน เกมพนันนี้คุณเป็นคนแจกไพ่ไม่ได้ ผมกลัวว่าคุณกับเขา จะสมคบคิดกันโกง ไม่มีปัญหา ถ้าอย่างนั้นเชิญเลย กฎเมื่อครู่นี้ ได้ถูกกล่าวไว้อย่างชัดเจนแล้ว ส่วนเรื่องเงินเดิมพันเริ่มต้น พวกคุณทั้งสองคนสามารถตัดสินใจกันเองได้ 1 ล้านเป็นไง ดีคุณคือราชาแห่งการพนันที่ผมชื่นชมอย่างแท้จริง1 ล้านก็1 ล้านคุณแพ้ไปแล้ว คุณอยากจะเห็นไหมให้ชุดแรกของผมสามารถเปิดท้ายให้คุณดูได้ตอนนี้ผมแค่อยากจะบอกคุณว่าผมไม่เคยโกหกผมมีคูครีมส่วนคุณมี3 สีแล้วให้ที่ไรค่าเป็นอย่างไรบ้างผมบอกคุณแล้วผมสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนภายในมือของคุณทั้งหมด ผมไม่เชื่อ อีกครั้ง ผมก็จะยังคงแทงมืด1 ล้าน คุณมองทะลุไพ่ของผมได้ไหม ในครั้งนี้ แน่นอนผมมีสเตรทไฟโปรแดง8 90 The film was Son Kun. translated and Miku King. narrated by M Media. อีก1 ล้านพระเจ้าแห่งการพนันถ้าคุณแพ้อีก1 ล้าน คุณจะต้องเสียนิ้วเล็ก มีบางอย่างผิดปกติ มือของผมกำลังปิดไพ่อยู่ เขาไม่ควรจะมองเห็นสัญลักษณ์บนหลังไพ่ เขาใช้กลวิธีอะไรกันแน่ ถึงรู้ไพ่ในมือของผม เล่นต่อ ๆทำใจให้สบายอย่าประมาทไปเกมเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น แสดงว่าเขาอาศัยการฟัง แต่เขาทำได้อย่างไรไพ่แตกต่างจากลูกเต๋าเขาได้ยินจริงๆ ความแตกต่างนั้น ผมเข้าใจแล้ว ในทางด้านเสียง มันมีความแตกต่างเล็กน้อยจริงๆ ไพ่เหล่านี้ตั้งแต่แรกแล้ว ถูกดัดแปลง พระเจ้าแห่งการพนันผู้ยิงโสต้องดูไพ่ของเขาตอนนี้แล้ว ไม่จำเป็นผมดูให้คุณแล้วไพ่ของคุณคือ2 แจ็คควีนคิงสเตรท ตัวเลขและสัญลักษณ์บนไพ่ถูกผสมด้วย อนุภาคที่เล็กมาก
ถ้าไม่สัมผัสอย่างระมัดระวังก็จะไม่สังเกตเห็น สิ่งเหล่านี้ทำให้เสียงของไพ่แต่ละใบแตกต่างกันอย่างแท้จริงตราบใดที่มีการได้ยินที่ดีรวมกับการฝึกฝนเล็กน้อยมันก็ง่ายมากจริงๆที่จะแยกแยะหน้าไพ่ได้ ในมือนี้คุณแตกต่างออกไป ผมจะแทงตาบอดคุณจะตามหรือไม่ ในเมื่อผมดูไพ่ของผมแล้วผมขอตามคุณ2 ล้าน คุณแน่ใจหรือว่าจะตามพระเจ้าแห่งการพนันถ้าคุณแพ้ในมือนี้คุณจะต้องเสียนิ้วมือ ผลลัพธ์ของมือนี้ไม่สำคัญอย่างไรก็ตามผมก็ได้มองทะลุและโกงของคุณแล้วแม้ว่าผมจะเสียเดิมพันนิ้วนี้ไปผมก็ยอมรับมันดีถือว่ามือนี้เป็นโชคดีของคุณ คุณเดาถูกไอ้สัตว์เลวเขาพยายามจะแบบจริงๆด้วย เขาแค่อยากจะหลอกให้พ่อของคุณมาไพ่แล้วก็เสียหนึ่งนิ้ว ตอนนี้เขา 100% รู้ไพ่ในมือของผมแต่การที่ผมจะรู้ไพ่ของเขาผมยังคงต้องการอย่างน้อยประมาณ10 มือจึงจะสามารถแยกแยะรูปแบบได้ความเสียเปรียบมันมากเกินไปยิ่งไปกว่านั้นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงอาจทำให้ผมมีอาการหูอื้อหรือคิดช้าลงผมจะตกหลุมพรางของเขาไม่ได้ กาลัมเลนี่ไม่เหมือนสไตล์ของคุณพระเจ้าแห่งการพนันโมเมนตัมแบบนั้นที่คุณเคยมีเมื่อครั้งที่แล้วที่ไม่มีใครอยู่ได้ คุณจะได้เห็นเองอย่ารีบร้อน ก่อนที่คนเราจะประสบความสูญเสียตาของพวกเขามักจะแข็งเสมอผมเห็นว่าคุณขาดนิ้วไป1 นิ้วแล้วคุณจะเอาอะไรมาโต้เถียงกับผมได้อีกแจ็คไพ่คุณบ้าไปแล้วหรือ ฉันรู้สึกว่าจู่ๆบรรยากาศมันตึงเครียดไปหน่อยฉันจะเปิดเพลงฟังหน่อยแล้วกันคุณไม่เป็นไรนะตกลง ทำไมคุณถึงดูแย่ขนาดนี้ตอนนี้คุณมองทะลุไพ่ของผมไม่ได้แล้วหรือครั้งนี้ผมแทงมืด1 ล้านคุณบอกว่าคุณสามารถมองทะลุไพ่ของผมได้ถ้าอย่างนั้น1 ล้านนี้ก็น่าจะหามาได้ง่ายๆ ไม่เป็นไรผมตาม ผมจะเดิมพันตาบอดอีก1 ล้าน เขาไม่สามารถมองทะลุไพ่ทั้งหมดได้หรือทำไมครั้งนี้เขาถึงต้องดูไพ่ของตัวเองคุณโง่หรือเปล่าเขาจะมองทะลุไพ่ทั้งหมดได้อย่างไรเขาต้องใช้วิธีโกงที่น่ารังเกียจบางอย่างเขาถึงจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนลายกางเกงในของพ่อคุณไม่ใช่ค่าของไพ่ในมือน่าสนใจความรู้สึกที่หัวใจเต้นแรงของผมกลับมาอีกครั้งแท้จริงแล้วการพนันกับคุณน่าสนใจผมตาม2 ล้านของคุณไม่ว่าคุณจะแพ้ในมือนี้หรือผมจะแพ้3 ล้านก็จะสูญเสียไปและ1 นิ้วก็จะหายไปไม่ว่าใครจะชนะหรือแพ้ในมือนี้ปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาขอโทษนะผมก็มีคู่หนึ่งแต่ของผมใหญ่กว่าของคุณ ดูเหมือนว่าโชคชะตาชั่วคราวจะไม่ได้อยู่ข้างผม ผมแทบจะรอไม่ไหวผมหวังจริงๆที่จะได้เห็นเขาฟรีดรองและวุ่นวายคุณอยากให้ผมช่วยไหมเอาเลย ไม่มีทางผมต้องลงมือเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็น พระเจ้าแห่งการพนันผู้ทรงเกียรติมีฝีมือแค่นี้เองหรือก่อนที่มันจะเริ่มต้นด้วยซ้ำคุณก็ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วคุณทำให้ผมคิดหวังจริง ที่ผมหมายถึงคือ ผมจะทำด้วยตัวเอง ๆผมไม่เชื่อคุณว่าจะมีความกล้าหาญถึงขนาดนี้ เมื่อครู่คุณถามผมว่าในเมื่อเราต่างก็เล่นพนันคุณกับผมแตกต่างกันอย่างไรผมจะบอกคุณเดี๋ยวนี้เอาถังน้ำแข็งมา
วิธีที่คุณเล่น ก็เป็นเพียงการแสวงหาความตื่นเต้น และทรมานผู้คนเพื่อความสนุก ส่วนผมนั้น มันคือเพื่อการล้างแค้นจากเรื่องราวในอดีต มันคือการใช้การพนันต่อต้านการพนัน ตราบใดที่ผมสามารถจับฆาตกรในอดีตคนนั้นได้ ผมก็จะเดิมพันด้วยชีวิต แค่3 ล้านเท่านั้น มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น อีกครั้ง คุณเลวคุณเป็นคนแรกที่ไหนบอลพนันลงของเราเล่นแบบนี้ โดยไม่สะทกสะท้านคุณเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับบอลพนันลงของเรา หยุดพูดเรื่องไร้สาระของคุณซะ ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อเข้าร่วมกับคุณ ผมมาที่นี่เพื่อทำให้คุณต้องชดใช้ The film was ถ้าอย่างนั้น translated ขอมาดูกัน and narrated by M. ใน Media. รอบนี้ ผมขอเปลี่ยนไพ่ ตรวจสอบไพ่ เพราะว่า คุณโกง คุณจับใจผมได้คุณเลวคุณก็รู้ดีกฎของบอลพนันลงของเราการโกงไม่ใช่เรื่องที่คุณจะพูดออกมาลอยๆได้ คุณต้องเปิดเผยคนโกงของผม คุณดัดแปลงไพ่ คุณได้เพิ่มอนุภาคเล็กๆจำนวนมาก เพื่อให้ไพ่ทุกใบมีเสียงที่แตกต่างกันเมื่อถูกแจก ดังนั้น คุณจึงสามารถใช้เสียงเพื่อระบุไพ่คว่ำของผมได้ หลังจากนั้นผมจงใจสร้างเสียงรบกวน และคุณก็ตาบอดสนิท เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ยินเสียงของการแจกไพ่ คุณจึงไม่สามารถระบุไพ่คว่ำของผมได้ กฎของลอยันแกมเบลอดเดน หากเทคนิคการโกง ถูกเปิดเผยโดยคู่ต่อสู้ในภายหลัง เนื่องจากไม่ได้ถูกจับได้ในขณะกระทำจะไม่มีการชดเชยใดๆ เป็นเพียงการตกลงกันโดยปริยายว่า วิธีนี้ไม่สามารถนำมาใช้อีกได้ คุณหลิว คุณขอให้ตรวจสอบไพ่และเปลี่ยนไพ่หลังจากทั้ง2 ฝ่ายยืนยันว่าไม่มีปัญหา เกมจะดำเนินต่อไป คุณไปก่อน เป็นอะไรไป ไม่มีลูกเล่นอีกแล้วหรือ ไม่จำเป็น ถึงแม้ว่าผมจะมองไม่เห็นภายในมือของคุณ ผมก็ยังมองทะลุความคิดของคุณได้ มองทะลุความคิด เป็นไปได้อย่างไรเจ้าหนูแกชื่ออย่างนั้นจริงๆหรือ ที่เขาพูดแบบนั้นหมายความว่ากำลังบอกเราอย่างชัดเจนว่า เขากำลังจะใช้คนโกงแบบใหม่ ถ้าคุณไม่เล่นลูกเล่น ผมจะเล่นเอง 3 ล้าน ผมไม่คิดเลยว่าเสียงของอย่างคุณ จะต้องหันมาใช้กันรับแต่ผมไม่หลบคนเราผมทำ3 ล้านของคุณ คุณแน่ใจหรือว่าจะตาม ตอนนี้เป็น6 ล้านแล้ว ถ้าคุณแพ้ มันหมายถึง2 นิ้ว ผมบอกแล้วไงผมมองทะลุความคิดของคุณได้ คุณต้องการรับพยายามใช้คำพูดดูถูกเพื่อให้ผมถอยฟันพิทลผมทำ3 ล้าน อัตราการเต้นของหัวใจเร็วกว่าปกติจริงๆ ถึงแม้ว่าภายนอกจะไม่มีสีหน้าใดๆโรแมนติกใหญ่และการเต้นของหัวใจที่เร่งขึ้นปฏิกิริยาทางสรีวิทยาเหล่านี้ เขาไม่สามารถปกปิดได้อย่างแน่นอน ภายในมือนี้ เขาตั้งใจจะรับอย่างแน่นอน งั้นก็เปิดไพ่กัน ประเทศหรือคุณแน่ใจนะ ผมมีควีน3 ใบ มีอะไรต้องไม่แน่ใจ เป็นไปได้อย่างไร ผมบอกไปแล้วว่า ผมกำลังจะแสดงกลอุบาย นักโกงระดับปรมาจารย์อย่างผมตราบใดที่ผมได้สัมผัสไพ่ มันไม่จริงหรือที่ไพ่ใบไหนที่ผมต้องการ ผมก็จะได้ไพ่ใบนั้น
ไม่ใหม่ผิดแล้ว คุณตั้งใจจะรับอย่างชัดเจนคุณต้องสับเปลี่ยนภายในเนี่ยผมขอคนตัว ผมถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมจริงๆ ผมได้ไพ่ดี หัวใจของผมเต้นแรงอย่างรวดเร็ว ผมถึงกับกลัวว่าคุณเห็นปฏิกิริยาของผม จะทำให้ผมจำเป็นต้อง รับหรือ เป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ การอ่านใจที่ไร้สาระแบบนี้คืออะไรกัน ผมไม่เคยเชื่อในสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่คุณเรียกว่าการอ่านใจ คือการสังเกตว่ารูม่านตาของผมขยาย หรืออัตราการเต้นของหัวใจของผมเร่งขึ้นหรือไม่ กลยุทธ์แบบนี้ ผมใช้มันเมื่อ 20 ปีที่แล้ว สีหน้าและการเคลื่อนไหวของคนเรา สามารถควบคุมได้ แต่การเต้นของหัวใจและรูม่านตา สิ่งเหล่านี้คือปฏิกิริยาทางสรีวิทยา คนธรรมดาไม่สามารถควบคุมมันได้ตราบใดที่สังเกตอย่างระมัดระวัง ก็สามารถระบุไพ่ในมือของผู้ต่อสู้ได้ ไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอ ใช่ไหมล่ะ แล้วปฏิกิริยาของคุณเมื่อกี้คืออะไร คุณคิดหรือว่า นักโกงระดับปรมาจารย์อย่างผม เมื่อเห็นไพ่ที่แข็งแกร่งเช่นนี้จะไม่แสดงปฏิกิริยาอีกต่อไป ผมจงใจผ่อนคลาย การควบคุมตัวเอง ยอมให้ตัวเองแสดงออกถึงปฏิกิริยาของมือใหม่ มันเป็นไปเพื่อหลอกล่อคุณโดยเฉพาะทำให้คุณเชื่อว่าผมกำลังรับ มันจะเป็นแบบนั้นได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไร เราเพิ่งจะสับเปลี่ยนไพ่เสร็จและเพิ่งเล่นไปแค่รอบแรกเท่านั้นคุณจะสามารถคิดหามาตรการรับมือได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร มันเป็นตอนที่คุณเพิ่งพูดว่าคุณสามารถอ่านใจผมได้ ที่ผมตัดสินใจที่จะใช้วิธีนี้ตอบโต้คุณ ไม่ว่าคุณจะใช้กลยุทธ์ใด คุณทำได้เพียงอนุมาน ปฏิกิริยาทางสรีวิทยาของผม เพื่ออนุมานความคิดของผมตราบใดที่ผมบงการจุดนี้ได้ ก็เพียงพอแล้ว น่าประทับใจ คุณเก่งกาจจริงๆ แล้วไม่ละตอนนี้ผมรู้แล้วก็ลองของคุณเดี๋ยวเราก็ตามผมยังมีกลยุทธ์อีกมากมาย ผมยังคงได้เปรียบอยู่ ไม่ต้องรีบร้อน อันดับแรกเอาสิ่งที่เสียไปคืนมาก่อน เอาล่ะยอดเยี่ยมครั้งนี้ให้แกได้เล่นบทบาทแกกล้าเล่นทุกพิกตอนอาเซียชิลิโรนี่คือผลที่ตามมามือแกหักแล้วใช่ไหมทำไมต้องทำเป็นปวดที่แค่2 นิ้วเองเรามีเวลาค่อยๆเล่นกันไป ไม่ได้แล้ว คุณพูดว่าอะไรนะ ความอดทนต่อความเจ็บปวดของคนเรา มีขีดจำกัด เมื่อขีดจำกัดนั้นถูกล้ำเส้นไปแล้ว สมองก็จะหยุดทำงาน แล้วไง ดูสภาพของคุณเมื่อครู่นี้สิ และสภาพปัจจุบันของคุณ ถ้าผมทำให้คุณเสีย นิ้วอีก 3 นิ้วพร้อมกันในคราวเดียว คุณจะต้องหมดสติไปอย่างแน่นอน ดังนั้น คุณไม่มีเวลาที่จะสนุกกับเกมนี้หรอก คุณดูถูกใครกันแน่ ตอนนี้คุณไม่เจ็บปวดมากจน ขาทั้งสองข้างสั่นไปหมดแล้วหรือไง The film คุณ was รับมือไหวไหม translated and คุณไม่รู้จักตัวเองหรือไง narrated by M Media. ชิปเหล่านี้ตอนนี้ไร้ประโยชน์แล้ว เลิกพูดอ้อมค้อมกันเถอะ นับจากนี้ไป เราจะใช้นิ้วไปเดิมพัน คุณบ้าไปแล้วสิ ตอนที่ผมเสีย นิ้วแรกของผมให้กับคุณ ผมบอกคุณไปแล้ว เพื่อกำจัดพวกคุณทั้งหมด เพื่อล้างแค้นจากเหตุการณ์นองเลือดในปีนั้น ผมเดิมพันได้ทุกอย่าง เป็นอะไรไป คุณกลัวหรือ ถ้างั้นก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไปซะ อย่างไรก็ตามผมไม่สนใจหรอก คุณแค่กำลังใช้กลยุทธ์อยู่กับผมมาเล่นอย่างผมเองทำไมผมต้องถูกบังคับให้เล่นกับคุณด้วย ตอนนี้คุณเป็นตัวแทนของรอยันแกมเบลอดเดนอย่าได้ ต่อรอง และทำให้ตัวเองเป็นที่น่าอับอายที่นี่จำกฎของรอยันแกมเบลอดเดนของเราไว้ ยอมรับการเดิมพัน ยอมรับความพ่ายแพ้ ก็ได้ยังเลวร้ายที่สุดเป็นก็แค่แพ้ผมยอมรับ ลูกชาย ไปหากล่องปฐมพยาบาลมา ช่วยพันแผลให้พ่อหน่อย คุณยังรู้วิธีใช้มันอยู่ไหม
แน่นอนว่าฉันทำได้ฉันไปดูกับปฐมพยาบาลเบื้องต้นทางการผ่าตัดมาหลายปีฉันจะลืมได้อย่างไร ทำไมคุณไม่พันแผลของคุณด้วยล่ะ คุณคิดว่าผมต้องการมันหรือเพราะเราสักครู่คุณมีกระดูกแต่ละเอียดที่นี่มีไม่สามารถพันผ้าพันแผลได้อย่างเหมาะสมในทันที ไปหาเก้าอี้มานั่งใกล้ ตามผลลัพธ์ที่พวกคุณทั้งสองคนได้หารือกันเมื่อครู่นี้ ในปัจจุบันนิ้ว1 นิ้ว ถือเป็น1เดิมพันจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสูญเสียเดิมพันทั้งหมด หรือจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดรุนแรงได้อีกต่อไป และหมดสติไป เชิญดำเนินการต่อได้เลยครับท่านสุภาพบุรุษ การทุนพารักษาการพนันเพียงอย่างเดียวผมไม่สามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอนผมควรทำอย่างไรดีรีบคิดหาวิธีเอาเขาใช่แล้วสีหน้าและการเคลื่อนไหวของเขาสามารถทำให้ผมเข้าใจผิดได้แต่ลูกชายของเขาไม่สามารถทำได้หรือวันเจโมกันไปเขาไม่สามารถใช้สีหน้ามาล่อผมได้อย่างแน่นอนใช้สีหน้านั่นแหละก่อนหน้านี้ที่ผมทำงานตอนที่ผมลากเขาเข้ามาเกี่ยวข้องทุกครั้งที่เขาเห็นภัยใหญ่เขาจะแสดงสีหน้านี้ออกมาเสมอตอนนี้คำถามเดียวคือภายในมือของเขาแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่ ๆ รอบนี้ผมเดิมพัน2 นิ้ว แข็งแกร่งมากภายในมือของเขารอบนี้แข็งแกร่งมากอย่างแน่นอนเป็นไปได้ไหมว่าอิสซัมไบก่อนหน้านี้เขาเคยใช้เทคนิคการสับไพ่เพื่อให้ได้ไททอลเขาต้องมีวิธีทำให้ตัวเองได้ไททอลอีกจุดและสีหน้าของลูกชายเขาเดี๋ยวก่อนทำไมเขาถึงยิงกรานให้ลูกชายของเขานั่งข้างๆเขาก่อนหน้านี้เขามีมือของเขาแช่อยู่ในถังน้ำแข็งเป็นเวลานานขนาดนั้นแต่ไม่ยอมให้ลูกชายของเขาขึ้นมาพันแผลให้ทำไมเขาถึงมือช่วงเวลานี้โดยเฉพาะเป็นไปได้ไหมว่าเขาจงใจอยากให้ฉันมองไปที่สีหน้าของลูกชายเขาหรือก็เหมือนกับรอบที่แล้วแซงทำเป็นรับแล้วให้ฉันตัดสินใจผิดพลาดฉันทำผมตามด้วยอีก2 นิ้ว ความคิดภายในของคนบางคนมันดังมากทีเดียว ผมนั่งอยู่ไกลขนาดนี้ แต่ผมยังได้ยินทุกอย่างชัดเจน ผมควรทำอย่างไรดี จริงๆแล้วเขามีไพ่อะไรอยู่ในมือ เป็นไพ่ตองหรือแค่รับ สีหน้าปัจจุบันของคุณเหมือนกับว่าคุณเขียนคำพูดเหล่านี้ทั้งหมดไว้บนใบหน้าของคุณเลย นี่ไม่ใช่เกมที่บ่อนพนันหลวงของคุณ ชอบเล่นมากที่สุดหรือไง ทุกอย่างไม่แน่นอน การแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับโชคชะตาโดยสิ้นเชิง ขณะนี้บนโต๊ะพนันมีนิ้วอยู่6 นิ้ว ถ้าคุณตาม The film was translated ผมจะเปิดไพ่ของคุณอย่างแน่นอน and narrated by M. ถ้าคุณแพ้คุณจะเสีย8 นิ้ว คุณเสียไปแล้ว2 นิ้ว รวมเป็น10 นิ้วพอดี คุณตัดสินใจได้หรือยัง ตามหรือหมอบ ผมฉันหมอ สรุปว่าคุณมีไพ่ตองคิง น่าเสียดายจริง น่าเสียดายที่ไพ่ที่เล็กที่สุดของผมบนตัวนี้เอาชนะได้แค่ไพ่ตองเอสแต่เอาชนะไพ่ตองคิงของคุณไม่ได้ ด้วยไพ่ที่แย่ขนาดนั้นทำไมคุณถึงแสดงสีหน้าแบบนั้นออกมาผมฉันเห็นไพ่มือนี้มันเล็กเกินไปจริงๆมันเอาชนะได้แค่ไพ่ตองเอสเท่านั้นฉันคิดว่าพ่อกำลังจะแพ้อีกครั้งผมขอโทษคุณ ถ้าคุณอยากจะโทษใครก็โทษตัวเองเถอะความหวาดระแวงของคุณรุนแรงเกินไป ครั้งเดียวที่ผมชนะไพ่ในมือของคุณมันคือไพ่ตองแต่คุณกลับคิดว่าผมรับดังนั้นในรอบหน้าคุณต้องให้ความสำคัญกับจุดนี้ ในตอนนั้นคุณคิดจะใช้กลอุบายนี้แล้วหรือ ถูกต้อง ผมจงใจให้ลูกชายของผมอยู่ข้างๆเพื่อให้คุณเห็นสีหน้าที่แตกต่างกันของเรา เพื่อทำให้คุณสับสนทำให้คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าพวกเรากำลังรับหรือมีไพ่ที่ชนะแน่นอน สมกับที่เป็นราชาแห่งนักพนันในตอนนั้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการพนันหรือเทคนิคการต้มตุ๋นแม้แต่การยังรู้ธรรมชาติของมนุษย์ก็น่าทึ่ง
ผมชนะ คุณควรให้สิ่งที่ผมต้องการ อย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะคุณหลิว การแสดงที่แท้จริงยังไม่เริ่มขึ้นเลย The film was translated and narrated by You. Media. ห้ามใครขยับ พวกคุณถูกล้อมไว้แล้ว ผมคิดว่าผมคงจะต้องรออีกสักพัก ผมไม่คาดคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้จะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขนาดนี้ คุณรู้มาตลอด ความชอบธรรมในตัวคุณนี้ ไม่สามารถซ่อนเร้นได้ ผมมองแปดเดียวก็รู้แล้ว นี่ ผมบอกไปแล้วว่า การพนันผิดกฎหมาย การกักขังหน่วงเหนี่ยวและการทำร้ายร่างกายที่ผิดกฎหมาย ผมขอจับกุมพวกคุณอย่างเป็นทางการเดี๋ยวนี้ แกคอยดูนะ จนกว่าแกจะเน่าในคุก คุณควรจะพูดเรื่องนั้นกับเขา การพนันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าร่วม หรือเจ้าภาพก็ไม่ใช่ผม ผมเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์เท่านั้น คุณยังจะพยายามเถียงอีก ไม่ว่าจะเป็นภายใต้กฎหมายของตาเซีย หรือของออสเตรเลีย กฎหมายไวโดดก็ตาม ผมไม่ได้ละเมิดเลยแม้แต่ข้อเดียว อย่างมากที่สุดคุณก็ทำได้แค่ ควบคุมตัวผมไว้เป็นเวลา 24 ชั่วโมง แล้วคุณก็ต้องปล่อยผมไป คุณกำลังฝันไป ผมเป็นพยานเห็น การเล่นพนันทั้งหมด คุณยังต้องการที่จะ ยิ่งไปกว่านั้น คุณยังมีเหตุผลที่คุณไม่สามารถจับกุมผมได้ ถ้าอย่างนั้นผมก็อยากจะฟัง คุณอาจจะมีเหตุผลอื่นได้อีก ผมต้องการเป็นพยานของรัฐ คุณ ผมจะทำหน้าที่เป็นสายลับให้คุณเพื่อต่อต้านบ่อนพนันหลวง ช่วยคุณตามมหาเจ้านายของผม การปฏิบัติการทั้งหมดของคุณ ผมจะให้ความร่วมมือกับ ในเมื่อเราต้องการให้เกมนี้เป็นงานฉลอง มันก็ต้องดูดุและเข้มข้น คุณรู้ไหมว่าคนเราต้องเสียเลือดไปเท่าไหร่ถึงจะตายลูกเคยที่ดีของฉันได้ยินมาว่าคุณเรียนแพทย์ทำไมคุณไม่บอกเราล่ะหากร่างกายมนุษย์สูญเสียเลือดเกินกว่า 20%ซึ่งก็คือ 1,000 มิลลิลิตรจะนำไปสู่อาการช็อก 30% 1,500 มิลลิลิตรจะเป็นอันตรายถึงชีวิต 40% หรือมากกว่า 2,000 มิลลิลิตรจะส่งผลให้เสียชีวิตกันแน่นอน ถ้าอย่างนั้นสำหรับพวกเราไม่กี่คน ให้แต่ละคนใช้เหลือ 2,000 มิลลิลิตรเป็นเงินเดิมพันจะเดิมพัน 100 มิลลิลิตรถ้าคุณแพ้เราจะดูดมันออกมา ถ้าคุณชนะเราก็จะส่งมันกลับเข้าไป ใครก็ตามที่แพ้ก็ตายสนุกใช่ไหมล่ะ ฉันไม่ว่าอะไร ฉันจะเล่นกับคุณ ดียอดเยี่ยมฉันเกือบลืมไปมาตรการต่อต้านการคงที่บ่อนพนันหลวงของเราชื่นชอบคุณเห็นกองที่อยู่ข้างๆคุณไหมนี่คือเทคโนโลยีกันส่งตราบใดที่กองนี้ตัดสินว่ามีคนในที่นี้เขาได้สำเร็จยกเว้นคนที่ถูกจับได้กองของคนอื่นๆจะปลดล็อกโดยอัตโนมัติมีกฎอีก2 ข้อในปืนทุกกระบอกมีกระสุนเพียงนัดเดียวกระสุนนัดนี้ใช้ได้กับคนที่ถูกจับได้ว่าคงเท่านั้นคุณหมายความว่ายังไงเพราะหมายนั้นแน่มากหมายความว่าถ้าเขาจับได้ว่าคุณโกงชักปืนออกมาเขาใช้ต่อคุณแต่ต้องการฆ่าฉันแทนจับได้ว่าฉัน The คง film was translated and narrated One by picture. Media. แล้วถ้าฉันยืนกรานที่จะฆ่าคุณล่ะ ถ้าอย่างนั้นเขาขึ้นอยู่กับว่าคุณเร็วกว่าหรือพวกเขาเร็วกว่ามือปืนของฉันเหล่านี้ถูกจ้างมาด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาลและได้รับการฝึกฝนมาแล้วแล้วทำไมถึงมีกระสุนแค่นัดเดียวทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทุกคนที่อยู่ในที่นี้มีโอกาสรีบจับโกงได้เพียงครั้งเดียวถ้าเรารีบจับโกงได้แค่ครั้งเดียวเราก็ต้องพิจารณาให้ดีโอกาสนี้จะต้องใช้กับใครถูกต้องกดง่ายๆแค่นั้นเองมาเริ่มกันเถอะ เริ่ม ฉันจะเป็นเจ้ามือในมือแรกหลังจากแจกไปสำหรับยูเซฟก็จะเป็นตาของเจ้ามือคนต่อไปนั่นก็คือเราจะสลับกันหลังจากถ่ายไป2 รอบ
ผู้เล่นคนต่อไปพูด 100 มิลลิลิตร 200 ไม่มีบูนหมอบอ ดูเหมือนว่าไพ่จะไม่ค่อยดีนะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเพิ่มเป็น2 เท่า ฉันเดิมพัน400 มิลลิลิตรบุญนายไพ่นั้นไม่พอใช่ไหม บุญนายก็ยังเอาชนะคุณจอมมือไม่ได้ ไม่มีทางเลือกโชคดีรอบแรกก็เป็นฟูบูเลย ให้ตายสินี้มันโชคร้ายจริงๆ ดูเหมือนว่าจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว นี่ว่าฉันไม่หมุนและถ้าฉันก็ไม่พร่ำตามน้ำหนักตัวของคุณหากคุณเซเลตเพิ่มอีก200 มิลลิลิตรในการเล่นครั้งต่อไปคุณจะเริ่มรู้สึกเป็นเบสิสและอัตราการเต้นของหัวใจจะเร็วขึ้นฉันได้ยินมาว่าคุณถูกบังคับให้เปิดเผยตัวตนเพราะลูกชายโง่ๆคนนี้คุณทุกข์ใจร้ายจริง ลีฮาวลินพาคุณกลับมา เพียงเพื่อบังคับให้ฉันเข้าร่วมการพนันที่อันตรายถึงชีวิตนี้นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าการถูกใส่ร้าย ๆ นี่คือเทคนิคการของแฟน The การ film was translated and แก narrated ไม่ได้ by พยายามจะบอก Emily ว่า Liu. นี่เรียกว่าการต่อสู้ความเรียบง่ายดังเดิมใช่ไหม ถ้าคุณคิดว่าเทคนิคการสับไพ่ของฉันไม่ได้มาตรฐาน นั่นไม่ได้พิสูจน์อย่างชัดเจนหรอกหรือว่า ฉันประสบความสำเร็จในการโกง ฉันจะพูดก่อนไพ่สำหรับนี้ค่อนข้างดีฉันเดิมพัน800 มิลลิลิตรฉันตัวใหญ่ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วฉันจะมีเลือดมากกว่าหน่อยฉันจะเดิมพันเพิ่มอีกหน่อยไม่ผิดใช่ไหมล่ะ ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งแบบสุ่ม4สุ่ม5ฉันจะเดิมพันแค่100 มิลลิลิตรรอ ไพ่ดีขนาดนี้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำให้มันแพ้ได้อย่างไรฉันเดิมพัน600ถ้าอย่างนั้นฉันจะเดิมพัน1,000ยอดรวมบนโต๊ะก็ 2,500 มิลลิลิตรแล้วถ้าพ่อของแกแพ้ครั้งนี้นี่เขาจะไม่ทุกดูจนแฮปเป็นปากเข้มไปเลยหรือนี่ ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องลงมือ เราต้องคิดหาวิธี ไม่ฉันเชื่อในพ่อของฉันเขาทำได้แน่นอนรอบนี้เดิมพันสูงมาอย่าให้ต้องมาดูกันทีละมือเลยมองดูพวกเขาเอาเป็นว่าให้เจ้ามือเปิดไพ่เลยดีไหมสตรีไม่ใช่วัวด้วยซ้ำฉันได้วัวเต็มแกจะเอาอะไรมาสู้กับฉันลูเชียนแกทำให้ฉันผิดหวังมากฉันคิดว่าแกมีฝีมือซีรีส์จบลงแค่ในวิดีโอ ดูเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ บ้าเอ้ยทำไมไพ่ทั้งหมดนี้ถึงเหมือนกันหมดเลยนี่ฝีมือมากสมแล้วที่เป็นอดีตเรือแห่งนักพนันวัวเต็ม4 ตัวลูกพักของแกจบสิ้นแล้ว นี่มันไม่ถูกต้อง นี่มันจะเป็นเรื่องบังเอิญขนาดนี้ได้ยังไง ผู้เล่นทั้ง4 คนมีไพ่ที่ใหญ่ที่สุด และรูปแบบไพ่ก็เหมือนกันทั้งหมด ฉันดูแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่ฉันเล่นกับพ่อเล่น Blackjack เขาก็แจกจ่ายให้ทุกคนมือใหญ่แต่สุดท้ายตัวเขาเองกลับได้มือที่ใหญ่ที่สุดกวาดเงินไปทั้งโต๊ะครั้งนี้ก็คงไม่ต่างกันยังเหลือไพ่ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ดูจากรูปแบบไพ่นี้เป็นไปได้ไหมว่า 5 เล็กเหรอ แพ
พ่5 ใบรวมกันได้น้อยกว่า10 แต้ม เป็นไพ่ชุดที่ใหญ่ที่สุดในเกมไพ่วัว จงใจจะพยายามให้พวกเราเป็นอย่างนี้นี่เองเพื่อล่อให้พวกเราลงเดิมพัน ฉันเข้าใจคุณดีเกินไปจริงๆ พวกคุณทุกคนคือนักพนันที่บริสุทธิ์ที่สุด แม้ว่าคุณจะรู้ตัวว่า มือของคุณผิดพลาดเล็กน้อย คุณก็ยังคงเดิมพันอย่างบ้าบิ่นนี่คือความตื่นเต้นที่คุณโหยหา แต่วันนี้คุณได้พบกับฉัน ทั้งโต๊ะนี้ ฉันใหญ่ที่สุด พวกคุณนี่อึดจริงๆ คนธรรมดาที่เสียเลือดมากขนาดนี้ คงจะช็อกไปแล้ว แกจะโอ้อวดไปทำไมรอบหน้าฉันจะเป็นคนแจกให้เองฉันจะเอาคืนมาทันทีในส่วนที่เสียไป ไพ่ได้ผ่านมือฉันไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะชนะ ผ่านมาหลายปีแล้วแกก็ยังชอบโอ้อวดอยู่ดี ไม่ว่าฉันจะโอ้อวดหรือไม่ก็ตาม คุณควรจะรู้ตัว ฉันเดิมพันด้วยชีวิตของฉันจะยังกลัวคำพูดที่ไม่กี่คำของแกอีกหรือคุณเสียเลือดไปแล้วมากกว่า 20% ของเลือดในร่างกาย แม้ว่าคุณจะไม่ช็อกก็ตาม คุณจะทำได้ยาก การโกงที่แม่นยำ ตอนนี้ นอกจากฉันกับหลีวี่แล้ว ทุกคนที่อยู่ที่นี่ เป็นไปไม่ได้ที่จะโกงได้ ฉันจะโกให้แกดูเดี๋ยวนี้แหละตอนนี้ถ้าแกจับได้ว่าฉันโกงแกจะไม่มีโอกาสได้จับใครอีกแกกล้าไหมนี่มันบ้าอะไรกันเจ้าเทียนซันคุณเล่นไปแล้วหรือพวกเราคาสิโนอิมพีเรียลเด็ดนักโกงที่สุดแกไม่ได้ตกลงกันไหมหรือว่าจะจัดการกับเขาด้วยกันผู้หญิงชั่วแกทำลายฉันจะบีบคอแกลากพวกมันออกไปพวกชมมาที่นี่เพื่อดูพวกเราเดิมพันชีวิต The film was Down that. translated and อย่าพยายาม narrated ใส่ by M. วิธีการใดๆก็ตาม เอาล่ะเจ้ามือไปแล้ว ตาต่อไป ไม่มีปัญหา รอบนี้ถึงตาฉันเป็นเจ้ามือ เมื่อเรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว ฉันก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องลงมือ full body cloud หรือมันเป็นแค่โชคดีหรือเปล่าหรือเธอจงใจจะให้ฉันกันแน่ตอนนี้เธอและลิวเชียนเสียเลือดน้อยกว่าเสียเลือดไปเพียงไม่กี่ร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นนั่นไม่น่าจะขัดขวางไม่ให้เธอยิงได้ฉันพอใจแล้วเธอตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อทวงดูแลบางส่วนที่ฉันและพ่อของเธอเสียไปแล้วใครร่วมกันโค่นลิวเชียน1,200 มิลลิลิตรเธอต้องการให้ฉันเดิมพันน้อยลงและเอาคืนมาได้เพียงบางส่วนฉันยินกรานที่จะเอาคืนทั้งหมดในคราวเดียวรอบนี้ฉันเดิมพัน1,000 มิลลิลิตรคุณบ้าไปแล้ววางเดิมพันมากมายขนาดนี้ถ้าคุณแพ้คุณจะตายทันทีเดี๋ยวไรก็ตามพวกเราก็กำลังเดิมพันด้วยชีวิตอยู่แล้วแถ
นที่จะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างช้าฉันยอมตัดสินความเป็นความตายในแค่เดียวชนะและฉันจะเอาเลือดที่ฉันเสียไปขึ้นมาถ้าแพ้สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นก็คือความตายก็แค่นั้นเองนี่แหละคือการพนันที่แท้จริง น่าเสียดายคุณเดิมพันผิดตอนนั้นคุณประเมินตัวเองสูงเกินไปและไปตายที่บ่อนคาสิโนนั่นเป็นความผิดพลาดวันนี้คุณกลับไปเชื่อคนบ้า2 คนอีกครั้งนั่นก็เป็นความผิดพลาดเช่นกันรอบนี้ฉันจะไม่ทำแบบเมลูวูลิมตาฉันจะลงเดิมพันขั้นต่ำ100 มิลลิลิตรแค่พอเป็นพิธีคุณหมายความว่าอย่างไรฉันจะหมายความว่าอะไรได้อีกมันไม่ได้รับอนุญาตหรือไงฉันจะวางเดิมพันขั้นต่ำด้วยฉันเดาอยู่แล้วว่าคุณจะต้องโลภต้องการเอาเลือดทั้งหมดของคุณคืนมาในคราวเดียวคุณไม่ได้คิดจอริงใช่ไหมว่าคุณกับฉันอยู่ฝ่ายเดียวกันฉันไม่ช่วยใครทั้งนั้นไฟฟลาวเวอร์บูนมันดีกว่าเล็กน้อยฟูนบุญของคุณขออภัยให้ตายสิสรุปว่าแกหลอกพวกเราทุกคนคุณและเจ้าเทียนสารเข้าใจผิดไปอย่างหนึ่งฉันและพวกคุณทุกคนไม่เคยอยู่ฝ่ายเดียวกันลากพวกมันออกไปมีคนหายไป2 คนตาฉันเป็นเจ้ามือดูเหมือนว่าจะอยู่ได้อีกรอบพ่อของคุณเสีย 1,300 มิลลิลิตรของเลือดคุณกำลังพยายามแพ้อีก2 รอบเพื่อช่วยให้เขาชดเชยได้บ้างหรือเปล่าคุณหลิวบางสิ่งเมื่อถูกเปิดเผยแล้วก็จะหมดเสน่ห์ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เรา2 คนจะต้องตัดสินความเป็นความตายกันแล้วใช่แค้นนี้ถึงเวลาที่จะต้องยุติมันแล้วแล้วคุณคิดว่าใครจะชนะพูดตามตรงฉันไม่รู้รัศนัดพนันผู้เยอะก็มีช่วงเวลาที่ไม่แน่ใจเหมือนกันผลลัพธ์ของการพนันครั้งนี้ไม่ได้ถูกตัดสินโดยฉันผู้ชนะระหว่างเรา2 คนขึ้นอยู่กับเธอตอนนี้ฉันกำลังโกงอย่างเปิดเผยคุณคิดอย่างไรตอนนี้ใครควรชักปืนกระสุนนัดนั้นของคุณถูกใช้ไปหมดแล้วและตอนนี้ฉันก็ได้โกงอย่างเปิดเผยดังนั้นตอนนี้คนเดียวที่สามารถชักปืนได้คือลูกสาวของคุณลูเชียนถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าคุณไม่สามารถชนะได้คุณก็ไม่จำเป็นต้องรีบไปตายใช่ไหม The film was translated and narrated by ใครบอกว่ากระสุนนัดนี้มีไว้สำหรับฉันเธอเป็นลูกสาวของฉันเป็นไปได้ไหมว่าเธอจะเข้าข้างแกคุณกำลังทำอะไรเมื่อกี้ฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่ได้ช่วยใครแล้วตอนนี้แกกำลังทำอะไรอยู่ฉันกำลังช่วยตัวเองฉันไม่อยากให้ลูกของฉันเป็นเหมือนฉันในอนาคตที่ต้องเรียนรู้ตั้งแต่เด็กเรื่องโกหกและการหลอกลวงแม้กระทั่งต้องเอาชีวิตมนุษย์มาเปรียบเทียบกันในบ่อนคาสิโนก็ได้ฉันขอถอนคำพูดที่พูดไปก่อนหน้านี้แชทลินดูสิ่งมีชีวิตอย่างแกได้อย่างไรแกทำให้ฉันผิดหวังมากขึ้นไปจริงๆทัศนคติของคุณนี่แหละที่ทำให้ลูกสาวของคุณหันหลังให้คุณในช่วงเวลาสำคัญ
แล้วไม่ล่ะแกคิดว่าปืนของเธอเร็วกว่าหรือปืนของลูกน้องฉันกันแน่ ฉันอยากจะเห็นว่าใครกล้ายิง ฉันไม่ได้เล่นพนันที่นี่คือเขตนานามสากลถึงแม้ว่าคุณจะพาคนเข้ามาคุณก็ไม่มีทางจับกุมฉันได้ ที่นี่ไม่ใช่น่านน้ำสากล ก่อนที่การพนันครั้งนี้จะเริ่มขึ้น ฉันได้สั่งกัปตันไว้แล้ว ให้นำเรือแล่นกลับเข้าน่านน้ำของตาเซีย ในนามของคุณ แกฉันอุตส่าห์เล่นดูแกฝึกฝนแกจนกลายเป็นนักโกระดับสุดยอดแต่แค่กลับไปเป็นสายลับให้พวกมันงานหรือ ตอนแรก ฉันไม่แน่ใจ ว่าจะร่วมมือหรือไม่กับพวกเขา แล้วแกทำแบบนี้ทำไม เพราะระหว่างเกมรูเล็ตคนโกหก ฉันเห็นความรักอันลึกซึ้งระหว่างพ่อกับลูกชาย ฉันก็รู้ด้วยว่า มีเพียงการฝากฝังลูกไว้กับพวกเขาเท่านั้น ลูกถึงจะมีอนาคตที่ดีกว่า ผู้หญิงชั่ว เพื่อเห็นแก่ลูก ฉันยอมสละได้ทุกอย่าง 1 ปีต่อมา ฉันบอกคุณไปแล้ว อย่าพาลูกมาหาฉัน ตอนนี้ฉันดูไม่ค่อยดีนัก นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะให้คุณได้เจอเขาเป็นครั้งสุดท้ายโดยวิธีนี้เมื่อคุณรับโทษคุณก็จะมีเรื่องให้คิดถึงบ้านและสามารถปรับตัวปรับใจได้ดี ดี ผมต้องการให้คุณเซ็นสัญญายกบุตรชายของคุณให้ผมจะเลี้ยงดูเขาจนกว่าจะเติบโต ดี ที่นี่เป็นที่ที่ดี film ที่ was สุดสำหรับเขา translated and narrated by M Media. หลิวเวินเจีย ขอบคุณ และผมก็ต้องขอบคุณคุณด้วยที่ตัดสินใจถูกต้อง อยู่ให้ห่างจากการพนัน เชิญนั่ง ลูกชายของคุณอยู่ไหน ไม่ได้พาเขามาเหรอ ที่นี่เซียนดอนผมก็ว่าเขาจะตกใจผมเลยให้ลงของเขาดูแลเขาไปก่อนสักพัก การเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหม ในอนาคตคุณห้ามให้เขา เรียนรู้ที่จะเล่นการพนันเหมือนที่คุณเคยทำเด็ดขาด พ่อของผมสามารถเลี้ยงดูผมได้และผมก็จะเลี้ยงดูบุตรชายของผมได้อย่างแน่นอนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีส่วนเรื่องการพนันในชีวิตนี้ผมจะไม่แตะต้องมันอีกเลยและผมจะไม่ยอมให้ใครก็ตามที่อยู่รอบตัวผมแตะต้องมันอีก วันนี้ฉันมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใด แต่เพื่อใช้ประสบการณ์ส่วนตัวของฉันเองเพื่อเตือนทุกคน การพนันทั้งหมดคือการฉ้อโกง ไม่เล่นการพนันคือการชนะ